เห็นเดือนเคลื่อนคล้อยลอยล่นแอบบังเมฆมิดมืดมนจากไกลพ้นเหมือนคนชื่อเดินจงไปดีน้ำตาจะมีไหลเปื้อนได้ไปเป็นแม่สีเรือนของคนกรุงเทพที่มีเงินทองเดือนเห็นเดือนเคลื่อนคล้อยลอยเลื่อนเหมือนคนรักค่าชื่อเดือนเดือนก่อนเดือนทอแสงนวลใหญ่เดี๋ยวนี้เดือนคล้อยลอยไปเปรียบได้ไหมกับเธอการดาเจ้าโชคดีข้านี้เลยโชคน้ำตาไปเป็นหงส์อย่าลืมดงกาสำเนียงกากาอย่าลืมอย่าลืมเดือนเห็นเดือนเคลื่อนคล้อยลอยตามความมืดเริ่มมา เดือนก่อนเดือนทอแสงนวลใหญ่เดี๋ยวนี้เดือนคล้อยลอยไปเปรียบได้ไหมกับเธอการดาเจ้าโชคดีข้านี้เลยโชคน้ำตาไปเป็นหงส์อย่าลืมดงตาสำเนียงกากาอย่าลืมอย่าลืม เดือนเห็นเดือนเคลื่อนคล้อยลอยตามความมืดเริ่มมาครอบงำเหมือนความช้ำมนมองเศร้าเสริมเดือนจะลาลับไปด้วยใจแสนปลื้มตรงข้ามข้าเศร้าเงาเสิมสุดลืมคนรักชื่อเดือน อยู่เวรหน้ากองยืนมองภาพถ่ายที่มาหาเธอไม่ได้ขอสามวัยจะได้ เช็คทดสอบจึกจะหนีเวรไปกลัวถูกเจ้านายสั่งขังแม่สาวน้อยร้อยช่างเห็นใจพี่มัง
คนดีคงต้องครับขอกราบไว้สานะครับครูบาเจ้าจากทุกวัดทุกวาแล้วก็พี่น้องชมรมกองหลวงเจ้าไมละพูนทุกท่านนะครับน้ำแข็งบริการฟรีนะครับที่ข้างโต๊ะคณะกรรมการนี่ครับเอากระติกมาใส่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับวัดปักตังเจริญก่อจัดประเพณีส่งน้ำพระธาตุนะครับเป็นปีที่16ละแล้วก็ปีนี้มีพิเศษหน่อยเพราะว่าแข่งขันกองหลวงนะครับวันนี้เราเชิญมา20กว่าคณะด้วยกันนะครับทั้งเชียงใหม่ลำพูนและแม่แจ่มวันนี้เป็นสนามที่ใหญ่แล้วนะครับเราก็มาเจอกันสนามแห่งนี้นะครับเย็นสบายใครต้องการน้ำแข็งนะครับมาเอาได้นะครับคณะกองหลวงวันนี้ก็แกนแรกก็มาจากเบอร์ดอยสเก็ตนะครับจอมราชันครับรถกล่องที่มาแล้วเอาไปจอดที่ข้างไปเที่ยวได้เลยครับเพราะว่าผมเขาได้จัดสถานที่ไว้ที่กับจอดรถกล่องนะครับสถานที่ก็ร่มรื่นดีนะครับมามีแดดอย่างเท่าใดเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะนะครับเห็นซักเบิร์ดก็จะมีโรงทานมาเห็นครับก็เขาก็โรงทานก็จะมีอยู่10 กว่าหมู่บ้านนะครับที่จะมาเลี้ยงตอนบ่ายรอบเจ้าก็เลี้ยงไปละนะครับพิธีสืบชะตาส่งน้ำนะครับไทยอยากจะส่งน้ำพระธาตุนะครับก็มาบูชาได้นะครับที่ข้างกองบริการเขาจะเอาสารีกธาตุออกไปส่งแต่เจ้าละนะครับวันนี้นะครับคณะทาวัดปักตังเจริญนะครับชื่อกองก็กองปัตตภีนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับ
คณะกองหลวงที่มาจากเชียงใหม่และลำพูนนะครับและอำเภอแม่แจ่มที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับของลมมันมาแน่มานอนนะครับไผจับช่องใดก็ได้ช่องนั้นนะครับทิศทางลมมันอยู่ที่หูฟังคณะกรรมการก็ตัดสินก็คงจะเป็นบ้านปะตังเลินหมดนะครับวันนี้นะครับเอาดังว่านะครับดังก็เป็นดังพอดังก่อนลากไปแปลงแม้มาใหม่เห็นนะครับสนามต่อไปมันต้องมีเห็นอยู่นะครับวันนี้เรามาวัดความฝีมือในการว่าใครจะเสียงใหญ่นักนะครับครับสำรถ4 คันที่จอดที่ในช่องแข่งกองหลวงนะครับขอความกรุณาย้ายกรรมนะครับเพราะว่าเห็นสักบ่ายโมงครึ่งก็จะได้เริ่มการแข่งขันกองหลวงแล้วนะครับก็ขอท่านนำรถท่านย้ายออกไปก่อนนะครับไปไว้ในวัดก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าการย้ายกองนั้นมันก็นักนะครับมันเป็นที่กีดขวางนะครับก็ขอท่านความกรุณาย้ายก่อนนะครับเพราะว่าเห็นสักบ่ายโมงครึ่งก็จะเริ่มทำการแข่งขันกองหลวงแล้วนะครับ
ครับก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับรถกอไก่นอนหนูนะครับ1881นะครับก็รถตันในเพื่อจะออกนะครับก็ขอความกรุณาย้ายกรรมนะครับที่ข้างน้ำหนองนี่นะครับน้ำอ่างวัดนี่ครับ ครับจากการแข่งขันหลวงแล้วนะครับเวลา2 ทุ่มไผ่ที่หุ่มสลาบอกไฟดอกนะครับบอกไม้นะครับความยาว40เซนบาจำกัดความกว้างนะครับเวลา2 ทุ่มก็จะมีการแข่งขันไฟดอกแข่งต่ออยู่หนึ่งนะครับมานะครับเอาคนที่หุ่มนะครับบอกว่าจะเป็นแข่งกองแข่งบอกไฟสามารถดูได้ต่อนะครับวันนี้นะครับงานเรามีทั้งคืนเลยนะครับ นะครับคณะของหลวงท่านใดอยากจะได้น้ำแข็งนะครับท่านเอากระติกมาใส่ที่ข้างกองบริการได้นะครับที่คณะกรรมการนี่นะครับเอากระติกมาใส่เลยนะครับน้ำแข็งมีให้กับท่านฟรีนะครับ
ครับติดจาตีฟังเสียงก่อนนะครับคำเดียวก่อนมาได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราเชิญกล่องทุกคณะมาทั้งหมด26แก่นนะครับ26แก่นครับคณะของหลวงมาเอาน้ำแข็งฟรีได้นะครับที่ข้างคณะกรรมการนี่นะครับเอากระติกมาใส่เลยนะครับน้ำแข็งฟรีแต่น้ำดื่มแอลกอฮอล์นั้นซื้อแอลกอฮอล์เดียวเด้อครับ กล่องที่มาแกนแรกนะครับจอมราชันจากอำเภอดอยสะเก็ดนะครับก็เดียวก็จะมีน้ำจิตน้ำใจซึ่งท่านมาแกนแรกนะครับทางคณะกรรมการวัดปากตังเจริญเท่านั้นจะมีน้ำใจกับท่านครับโลที่มาจากกล่องนั้นเอาไปไว้หลังวัดครับที่ข้างประจ้าครับเพราะว่าสนามเฮาได้เกตไว้นักนะครับนอกวัดก็ได้นะครับสนามมันกว้างนะครับตั้งหลังวัดก็ที่ข้างประจ้ากันนะครับน้ำแข็งนะครับท่านเอากระติกมาใส่กำนะครับน้ำแข็งฟรี
เช้าโมกก่อนครับขอต้อนรับคณะกองหลวงพี่น้องจากเชียงใหม่ลำพูนทุกท่านทุกคณะนะครับที่ได้นำกองหลวงนะครับมาช่วยการช่วยงานประเพณีส่งน้ำวัดปักตังเจริญในครั้งนี้นะครับมีงานก่อเชิญได้นะครับกองหลวงกองปัตตภีปักตังเจริญนะครับครับกองที่มาถึงแล้วนะครับที่หลายชื่อดังต่อไปนี้นะครับก็มีจอมราชันพญาแดนเมืองสี่มงคลนะครับสอธรรมมีบุญแฝดเมียงแจ่มเจ้าพ่อผาลาดเพชรยอดดอยองค์ชัยพจสารป่านาดสังข้าวน้อยใต้สปุงหลวงพญาจางสารเด่นล้านนาบันเซิงร้องปาซางขุนน้ำอินทนนท์วัดดงหลวงวัดดอนตองมังระดกไทยสองแควแต้นคำวังจำปาเมืองจี้หลวงเพชรล้านนานะครับ
ลูกครับอ่าคณะกองหลวงทุกคณะนะครับ ที่น้ำแข็งยังมาได้นะครับ มาเอาเลยที่ปลาลำเนี่ยนะครับ ที่ข้างปลาลำเนี่ยข้างเต็นท์เนี่ยครับ น้ำแข็งนะคณะกองหลวงทุกคณะนะครับ ที่น้ำแข็งยังมาได้นะครับ ขอเรียนเชิญมาเอาที่ข้างเต็นท์ได้นะครับ น้ำแข็งมีเปลือกนะครับ
สนามวันนี้ห่างไกลจากกรรมการอยู่ที่45 เมตรนะครับมาถึง50กัน50ปนหนึ่งมันต่ำห้องน้ำบนนะบ่าเหมาะออกไปกันก็เป็นเฮาจัดให้เขาไปต่ำห้องน้ำบนนะไก่ว่ามันได้เข้าก็รอดมันได้บ่เข้าก็จบเอาแปลงโคตรแปลงคือโอกาสโคตรแปลงแหน่หน่อยเพราะมันมาได้แปลงมาเมื่อมาได้ฟังกล่องมาเมื่อนับแกโอเคเมืองจี้ครับเมืองจี้หลวงตะนอกยักษ์ก่อนครับตะนอกลงก่อนครับเดี๋ยวกับไม่เฮ้ยจะยืนลุกกองไหลฮะอย่าอิดแล้วอะไรฮะออกโค้งยาใหม่วาระผาลาดพอเมืองจี้ครับเมืองจี้หลวงคือชาวฟังคำเอาละไอชาวพานน้ำรัดครับน้ำรัดพานบ้านแป้นครับบ้านแป้นพอโคตรเด้อพอโคตรแอลพอโอเคเอาละบ้านแป้นผ่านธงเขียวขึ้นครับธงเขียวขึ้นนี่คือชุดแรกเมื่อมีการแข่งขันย่อมมีการตัดสินผมขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการตัดสินพร้อมคณะกรรมการผู้รวบรวมคะแนนกรรมการตัดสินชี้ขาดในวันนี้ท่านแรกปรดครับปรดปันนอท่านที่สองคุณสมานแก้วม่วงมันครับท่านที่สามคุณจำรัดแก้วสมวางท่านที่สี่คุณจีรศักดิ์เขียวคำนะครับนี่คือกรรมการ4ท่านที่จะตัดสินวันนี้สำหรับกรรมการรวบรวมคะแนนวันนี้รับเกียรติจากท่านพ่อหลวงเจษฎาปันตะนะครับทำการรวบรวมคะแนนวันนี้การแข่งขันย่อมมีการตัดสินออกไปแล้วการแพ้การเป็นเรื่องธรรมดานะครับกรรมการตัดสินถือเป็นอันสิ้นสุดไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกาห้ามให้ห้ามห้องห้ามเดือดร้อนโวยวายด้วยประการใดๆทั้งปวง26แกนวันนี้เป็นทีมงานที่เจ้าภาพเชิญและท่านก็เตรียมใจร่วมการแข่งขันฉะนั้นท่านลากของมาแข่งท่านจะต้องเต็มใจยอมรับการตัดสินไม่ใช่ตกรอบแล้วเดือดร้อนโวยวายเบานะครับงานหน้าถ้าท่านถูกแบนนี่โทษไผ่ไม่ได้เนอะฉะนั้นถ้ากรรมการชี้ขาดออกไปแล้วท่านต้องยอมรับเพราะเขาจะแข่งท่านให้ยกเดียวนะครับยกเดียวตัดสินเลยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันครับแข่งขันในยกเดียวตัดสินของกองชุดแรกในรอบแรกแห่งสนามเจ้าป่อผาลาดเหมืองจี้หลวงคุณน้ำอินทนนท์และทีมงานของเพชรล้านนากรรมการตัดสิน4ท่านยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดมงคลวรารามเขตตำบลหนองยวงเวียงหนองล่องลำพูนครับฟังทีมงานของเจ้าพ่อผาลาดพยัคฆ์มงคลยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับได้แป้งก็แป้งบอกให้หมอดีนะจะมากินเวลาเจ้าหมูเนี่ยเมานะมันได้ไปขืนมินมันเยอะบุ๊บมาให้มันดีกว่าจ่ามาไปเนี่ยก่อยเนี่ยกว่ากินอ่ะกินมาหนึ่งกินปะ
ต่อไปฟังทีมงานจากวัดเมืองจี้หลวงครับเขตตำบลเมืองจี้อำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของสิงห์รวงข้าวเจ้าพ่อหวานเย็นยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข2รอมาตีฟังเสียงครับ ต่อไปฟังทีมงานจากวัดน้ำรัดครับเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของคุณน้ำอินทนนท์ยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับ ต่อไปฟังทีมงานจากวัดบ้านแป้นครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของเพชรล้านนายกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข4ครับรอมาตีฟังเสียง ใจเย็นๆป่อใจเย็นๆกำลังชุดแรกอยู่มาซ้ายขวาขึ้นป่อซ้ายขวาขึ้นเลยซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในยกเดียวลุยโอเคเอาไปฝั่งฝั่งเดือดเตือไปยุ้มกันก่อนอาทิตย์แน่ๆครับกาจักลากก่อนเนาะครับกาจักลากไปอุ่นในกระเป๋าไว้ก่อนเข้ารอบตกรอบมาว่ากันเถอะเอาซีแกนครับกาจักลากก่อนดื้อซีแกนนี่ครับกาเดินทางก่อนครับเอาไปอุ่นในกระเป๋าก่อนฮับที่บหลวงนี่เด้อฮับที่บหลวงเอาไปอุ่นในกระเป๋ากันก่อนได้รางวัลมาได้รางวัลมาว่ากันเถอะนะครับมาต่อจากชุดนี้สู่ในชุดที่2ครับชุดที่2ทีมงานของเด่นล้านนาครับเด่นล้านนาอยู่หมายเลข1แท่นคำอยู่หมายเลข2มงคลดงหลวงอยู่หมายเลข3เจ้าขุนคำทีมงานจากวังจำปาอยู่หมายเลข4ครับอยู่ที่หมายเลข4ทีมงานในชุดที่2เรียบร้อยลงสู่สนามชุดแรกพักผ่อนรอฟังผลคะแนนแป๊บเดียวตัดสินยกเดียว4เอา3ในรอบแรกนะครับ4เอา3
อืมอย่าไปหับเลยลุงเฮ้ยประชุมก่อห้องเจ้านายใหม่ก็มาชับปะวันในชุดเจ้าผ้าห่มก็จะแจกสจก็มาวันนี้นี่โอ้โหป๊อบเมามาแทนคำอยู่ที่หมายเลข2โอเคเด่นล้านนาทีมงานจากน้ำดิบหลวงอยู่ที่หมายเลข1นะครับอยู่ที่หมายเลข1ดงหลวงครับดงหลวงอยู่ที่หมายเลข3เนื้อป้อนเนอร์วางจำปาอยู่หมายเลข4เรียบร้อยเคลื่อนย้ายต้นตัวของท่านเทียบช่องเลยนะครับเทียบช่องเลยเดี๋ยวทีมงานโค้ชผู้ควบคุมจะได้ดูแลนะครับจะได้ดูแลไม่ไหนวางจำปามไหนละคุณกินแล้วเด้อเดี๋ยวตานอกยางก่อนเด้อตานอกยางก่อนโอกาส3แคนที่เพิ่นพร้อมในสนามโคตรแปลงก่อนนะครับ3แคนนี่แปลงเลยเดี๋ยวรอทีมงานวางจำปาโอเคเด่นล้านนาโอเคแทนคำครับแทนคำโยนเสียงโคตรกำบอกโคตรเด้อดงหลวงครับโอ้4แกนในวอนเมาได้หมดยังอะเอาล่ะยุงล่ะกับสาราวอนแล้วมึงเฮ้ย4แกนเข้าสาราวอนหมดนี่ประเดี๋ยวเนี่ยมันจะกะฮะ4แกนนี่จำ5เดียวหมดนี่โคตรคนเดียวยุงกะฮักพี่เสียดายน้องไงละมึงดงหลวงจ๋าเอาหน้ากองขึ้นหน่อยโคตรบอกแกเขาว่าโคตรบอกขอดูแผงแกเขาบอกขอดูแผงเขาใจฟังเขานั่นนั่นเหมือนนะฟังคำโคตรฟังคำโคชกนี่มันเจี่ยวได้รางวัลดีแปลงคนเดียวก็ยังว่านะพอโคตรมาวางจำปาเจ้าคุณคำเทียบแล้ววางจำปาพอโคตร
ขึ้นไอ้ดมขึ้นเขาใหญ่บวยจันหมูจันฝูงแล้วดงหลวงแฮมคอมขึ้นแหมดมมีกี่ไม้ขึ้นหมดอันมากองอยู่บ้านในทายหูกองอวดเขาจัดดีอ่ะแม่แบบเป็นเลือกเลี้ยงลูกน้องไว้เป็นพุกวันอ่ะจะให้ไปได้สักคนก็บ่ดงหลวงพอโคตรพอละดงหลวงพอละเดี๋ยววางจำปาแกเดียวอย่าแควนมาหน่อยแล้วเดี๋ยวฮะปกติคนเดียวกับซีกันเงินเข้าคนตีหมดก็ยีน้ำเดียวก่อนโอเคเนาะเอาละวางจำปา โคตรผ่านครับโคตรผ่านเรียบร้อยกรรมการยกธงเขียวเป็นที่เรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่2นะครับยกเดียวตัดสินในชุดที่2รอบแรกเด่นล้านนาแทนคำมงคลดงหลวงและทีมงานของเจ้าขุนคำกรรมการ4 ท่านตัดสินแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดน้ำดิบหลวงครับเขตตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางนาปูนเมตตาฟังทีมงานของเด่นล้านนายกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข 1พร้อมมาตีฟังเสียงครับชีแกนอยู่ในกำมือศาลาในสูเนอร์ศาลาคนเดียว
ฟังทีมงานจากวัดแท่นคำครับเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของบัลลังก์ทองแท่นคำยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2เรามาตีฟังเสียงครับต่อไปฟังทีมงานจากวัดดงหลวงครับเขตตำบลวังผางเวียงหนองล่องลาปูนฟังทีมงานของมงคลดงหลวงยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3รอมาตีฟังเสียงครับต่อไปฟังทีมงานจากวัดวังจำปาครับทุ่งมากนุ่มเทศอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของเจ้าขุนคำยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียงที่ยังแบ่งไงบนจีนเขาบอกไม่บ่าให้เอาไว้คนเดียววางในงานหายากเนาะยกเดียวตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับเดี๋ยวพร้อมลุยโอเคเอาฮับการจักรลากก่อนเด้อปอนเนอร์ฮับการจักรลากก่อนนะครับ4ทีมงานฮับการจักรลากก่อนชุดที่3ปานาดอยู่หมายเลข1สิงห์ไข่เจ้าพ่ออย่างเดียวสิงห์ไข่นางเจ้าพ่ออย่างเดียวอยู่หมายเลข2นะครับจากน้อยใต้ปงชัยอยู่หมายเลข3แฝดเมืองแจ่มอยู่หมายเลข4นะครับอยู่หมายเลข4เจ้าป่อพาราชเมืองจี้หลวงขุนน้ำอินทนนท์เพชรล้านนาบ้านแป้น4ทีมงานในชุดแรกคะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนเจ้าป่อพาราชพยัคฆ์มงคล35สิงห์หลวงข้าวเจ้าพ่อหวานเย็นจากเมืองจี้หลวงได้37ขุนน้ำอินทนนท์36เพชรล้านนาบ้านแป้น36 36 37เมืองจี้หลวงขุนน้ำเพชรล้านนาเดินทางต่อในรอบที่2
มาชุดที่สองออกเรียบร้อยติดตามลามตัวทีมงานในชุดที่สามเข้าสนามนะครับเด้อพลังหนุ่มป้านาดอยู่หมายเลข 1ฉางข้าวน้อยใต้อยู่หมายเลข 2พงชัยอยู่หมายเลข 3แฟดเมืองแจ่มอยู่ที่หมายเลข 4นะครับแทนเป็น4ทีมงานในชุดที่3เรียบร้อยลำเลียงกองเทียบในช่องสนามนะครับเด้อปงชัยอยู่หมายเลข 3พี่น้องบันพุงเขาจ้อง3นึโอเคเอาสินกลางเป็นลักบอเอาสินกลางเป็นลักเอากึสินกลางไว้เอากึสินกลางไว้ปอมาปานาดอยู่หมายเลข 1มาช่างเขาน้อยใต้สิงห์ขายนางเจ้าพ่ออย่างเดียวอยู่ที่หมายเลข 2แฟดเมืองแจ่มครับแฟดเมืองแจ่มทีมงานจากวัดพร้าวหนุ่มเขตอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่หมายเลข 4มาทีมงานจากแม่แจ่มมาแล้วครับโอเคลงสู่ในช่องสนามโคตรได้แปลงได้ปรับได้แปลงก้นได้ที่ได้ตังได้จังหวะจะขนเมาะให้คำก่อนนะครับเด้อเมาะคำก่อนนั่นเอาเข้ามาก่อนโคตรสี่ทีมงานพอเลยแปลงเลยแปลงก้นกองก่อนไล่ระดับก้นกองไม่ได้ตีก่อนไปฟังแปลงเสียงเดี๋ยวแปลงก้นกองก่อนตาหนองยางก่อนนึงเมตตารอบนอกลงกองก่อนนะครับรอบนอกลงกองก่อนป่ะคือโอกาสในสนามรอบนอกลงกองก่อนนึงเอาทีมงานปานาดก่อนครับเอาพลังหนุ่มปานาดเอาเสียงกับโคตรฟังก่อนนึงโยนเสียงให้โคตรก่อนแต่ไม่ได้ขึ้นมาขายจีนกันฮะอายุมีพรีเซนเตอร์ขาดแดนเนาะผู้บริหารเขาเช็คบัญชีเมื่อแรงยังแควนเนาะครับปานาดปอนเนาะจากน้อยใต้ผ่านเนาะนี่ไหนชลาติงผ่านเนาะปงชัยครับปงชัยฮะเอาปงชัยมาก่อนเวลาชักหน่อยพอแล้วออเดอร์แฟนเมืองแจ่มพอปงชัยพอโคตร
ผ่านแฟดครับแฟดเมืองแจ่มโอเคเอาละทีมงานแฟดเมืองแจ่มจากเราหนุ่มโคตรสังผ่านเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่3นะครับชุดที่3ยกเดียวตัดสินในรอบแรกปานาจากน้อยใต้ปงชัยและทีมงานจากวัดพร้าวหนุ่มกรรมการตัดสิน4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดสันสายมูลปานาดครับฟังทีมงานของพระลังหนุ่มปานาดพญาปุริศาสตร์เชียงใหม่ยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมปฏิฟังเสียงครับไปฟังทีมงานจากวัดจางขน้อยใต้ครับเขตอำเภอป่าซางลาปูนฟังทีมงานของสิงห์ขายนางเจ้าพ่ออย่างเดียวยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2เรามาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดกงชัยครับเขตตำบลเมืองจี้อำเภอเมืองลาปูนเมตตาฟังทีมงานของเจ้าพ่อลุ่มน้ำทายกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3เรามาตีฟังเสียงครับของหูว่าเขากินเหล้ามาได้กับแก้มมาครับฟังทีมงานจากวัดพร้าวหนุ่มครับเขตอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของแฟดเมืองแจ่มยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับเรามาตีฟังเสียง เดียวตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยครับซ้ายขวาขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในแค่ยกเดียวลุย
จากลากก่อนเด้อปอนเด้อครับการเดินทางก่อนนะครับ4ทีมงานป่าหน้าจากน้อยใต้พงชัยแฟดเมืองแจมครับการจากลากก่อนเด้อประหลวงใจการจากลากครับต่อไปในชุดที่4ครับชุดที่4ประกอบด้วยทีมงานของสปุงหลวงอยู่หมายเลข1เทพพิรุณอยู่หมายเลข2เพชรยอดดอยอยู่หมายเลข3ฟ้าคำรามอยู่หมายเลข4นะครับครับไปเลยพร้อมกับสุรากันไร้ดีกรีแห่งคนละ1 ขวดกินแล้วก็ให้ควบคุมเดี๋ยวเกาได้เนอะจะไปเพิ่มนะตัดสินแล้วปิกมาเพิ่มใช้กรรมการนี่ไม่ได้เนอะแค่ปิกมาเพิ่มในนี้นะชุดที่2ดินล้านนาแท่นคำดงหลวงวังจำปา4แกนในชุดที่2คะแนนนัดออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนเล่นล้านนาน้ำดิบหลวงได้35แท่นคำ36วังจำปา38มงคลดงหลวง39 38 36ดงหลวงวังจำปาและแท่นคำเดินทางต่อในรอบที่2ชุดที่3เดี๋ยวที่ไปได้ครับป้าจักรลักปานาจากน้อยใต้พงชัยแฟนเบอร์เจมเนี่ยซีแกนไปได้ครับมาละไหนมาได้ครับเดี๋ยว2เพชรยอดดอยทีมงานจากวัดศรีชุมอยู่หมายเลข3ฟ้าคำรามดอนหลวงที่หมายเลข4ทีมงานในชุดที่4นะครับชุดที่4ในรอบแรกของการแข่งขันวันนี้นะครับลงสู่ในช่องสนามเรียบร้อยเอาซีแกนเทียบมาได้ที่ก่อนอาโคตรไปก้นกองนะครับทีมอาโคตรดูแลก้นกองเลยมาเรียบร้อยด้านนอกยางก่อนดิเรียบร้อยรอบนอกลงกองก่อนนะครับรอบนอกลงกองก่อนเดี๋ยวก่อนอาจจะว่าลงกองก่อนนะครับขอโอกาสในสนามมาเรียบร้อยสปลก่อนครับสปุงมาสปุงหลวงให้โคตรฟังพยาคิดเข้าเดินเจอเด้อโฮมทานใหม่มาต่างหลังนี้เด้อยังมั่วชาพักกระผมหลังไว้เด้อพยาคิดเข้าเดินเจอได้ก๋วยเตี๋ยวหลับพัวชาเห็นหมดอ่ะมาปาตังเจริญหัวไม่มือแดงไม่เป็นกันฮะซาไปยื้อซาพักเขียวนิ้วยุ่งเดี๋ยวขอเดี๋ยวเอาสกุลแปลงก่อนมา
บาเซงครับพอกดเด้อเพชรยอดดอยโอเคบันเซงผ่านเพชรยอดดอยมาพอโคตรเดเพชรยอดดอยฟ้าคำลาเมื่อโคตรฟังเอามั้งพอศาลานี่เด้อเอาพอศาลานี่พอศาลาคุยไว้ขนาดนะมันจะชมคำคุยมันแบบนี้นะมันเดือดแปะแต่โทรไปโม่นะบลาสปุกบลาบาเซงบลาก็ได้เสียงสู่เขาจะหายนะปอสลาตะเอายังวะแล้วก็มาจกมาแล้วขลุกบุกเลยนะมึงพอโคตรเดือดเพชรยอดดอยพอโคตรเหมือนปอคูมานะเพชรยอดดอยโอเคฟ้าคำรามผ่านนะคนเนาะเดี๋ยวอำกำเอาหรือฟ้าคำรามแผ่นกำเอามันเต็มใจโคตรก่อนโอเคเอาละโคตรผ่านกับเป็นจีนกันเนาะมาธงเขียวขึ้นเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่4นะครับชุดที่4ยกเดียวตัดสินในรอบแรกสปุงหลวงบ้านเซ็งศรีชุมและทีมงานจากวัดดอนหลวงกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดสปุงหลวงครับเขตตำบลม่วงน้อยป่าซางลาปูนเมตตาฟังทีมงานของสปลสปุงหลวงบิ๊กสปุงยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านเซ็งครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลาปูนเมตตาฟังทีมงานของเทพพิรุณยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข2เรามาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดศรีชุมครับเขตตำบลบ้านเรือนป่าซางลาปูน1เดียวในตำบลบ้านเรือนฟังทีมงานของเพชรยอดดอยยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับ โ
ยาวเลยครับแม่โคเฮ้ยไม่ทิ้งมาจักยาวที่ใหญ่สักเดือต่อไปฟังทีมงานจากวัดดอนหลวงครับวัดดอนหลวงเขตตำบลแม่แรงป้าซางลาปูนเมตตาฟังทีมงานของฟ้าคำรำยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาทีฟังเสียงยกมือมาสูงๆด้วยเอาละยกเดียวตัดสินของชุดที่4ฟังเสียงผ่านไฟเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในแค่ยกเดียวของท่านพร้อมลุยโอเคไผ่ก็ว่ามันนะลงกองก่อนเจ็บต่อไปเอากาจักรลากก่อนดึงสีแกนี่ครับกาจักรลากก่อนนะครับสำหลวงเทพพิรุณเพชรยอดดอยฟ้าคำรามครับกาจักรลากก่อนบอกต่อจากชุดที่4สู่ชุดที่5ครับชุดที่5ประกอบด้วยทีมงานของบ้านกล้องอยู่หมายเลข1พญาแดนเมืองอยู่หมายเลข2พญาจ้างสารอยู่หมายเลข3มังกรทองดอนตองอยู่หมายเลข4ครับอยู่หมายเลข4เทพพิรุณเนาะเด็กกิษณาจริงมาเอาเข้าไปไหมฮะเดี๋ยวเอาสะบงหลวงเหลือเพชรยอดดอยก็ฟ้าคำรามเพชรยอดดอยฟ้าคำรามมาตัวแทนครับกาจักรลากพร้อมกับผลิตภัณฑ์ไร้ดีกรีคนละ1 ขวดนะเพชรยอดดอยนะคนหนังนี่จัดมือเหมือนลูกป่ะพอปืนจะดีดุฟ้าคำรามส่วนตัวนี้ครับกาจักรลากตัวนึงทีมงานของฟ้าคำรามนะครับปานาชาข้าน้อยใต้ปงชัยแฝดเมืองแจ่ม4 ทีมงานในชุดที่3ฟังคะแนนของท่านนะครับแฝดเมืองแจ่มจากพร้าวนุ่มได้37ปงชัยได้37ช้างข้าวน้อยใต้ได้36พระลังนุ่มปานาดได้37ปานาดพงชัยแฝดเมืองแจ่มเดินทางต่อนะครับประกอบด้วยทีมงานของบ้านกล้องในป้อนนึงเจ้าป่อ VP94 บ้านกล้องอยู่ที่หมายเลข1พญาแดนเมืองทีมงานจากวัดดอยแดนเขตอำเภอบ้านห้องลำปูนอยู่ที่หมายเลข2พญาจ้างสารทีมงานจากวัดท่าจำปีเขตตำบลทุ่งสะโตกสันปะตองเชียงใหม่อยู่ที่หมายเลข3มังกรทองทีมงานจากวัดดอนตองเขตตำบลแม่แรงป่าซางลำปูนอยู่ที่หมายเลข4ท่านเป็น4ทีมงานในชุดที่5มาเทียบในช่องสนามเลยนะครับมังกรทอง
องเทียบหมายเลข4เรียบร้อยทีมงานของบ้านกล้องครับเจ้าป่อ VP94 จากบ้านกล้องเทียบหมายเลข1เรียบร้อยหลายคนถามผมว่าเจ้าป่อ VP94 นี่คือหยังตอบกันง่ายๆคือป้ายโรงแรมมันอยู่ปากจางฮันดอกของเขาอยู่ปากจางฮันดอกแต่ว่าหลายคนถามนะเจ้าป่อ VP94 นี่มันคือหยังไอ้ดูเขาบอกว่าโรงแรมดีกันเขามาอยู่ปากจางโรงแรม94ปากจางฮันน่ะของเขาอยู่ปากจางฮันดอกเขาบอกว่าโรงแรมเดียวกันนะเทียบเจ้าฮะลายกูหาเคยไปนี่เนาะถ้าไผ่ตอบผมได้นี่มันมีท่านล้อนี่ลอยนะเอาเมียมาตัวในหูพุทธเลยนะเคยไปมาอย่างไรยุ่งมาทีมงานของบ้านกล้องเรียบร้อยนะครับทีมงานของแดนเมืองครับทีมงานจังหวัดดอยแดนพญาแดนเมืองพญาจ้างสารไหลกองเข้าเนื้อจากรอบแรกสู่รอบที่2จะเหลือกอง19แกนก่อนนะเดี๋ยวที่3 โมงบ่ายหน่อยละมาเดิมมาให้บดีจะได้งวะเอิมเนอะ4 เอา 2 4 เอา 2เนอะเวลามาได้นี่นะบอกไฟก็ได้ดีจีทีมงานของพญาแดนเมืองเทียบในช่องเรียบร้อยแต่เดี๋ยวรอทีมงานของจ้างสารก่อนนี่พญาจ้างสารทีมงานจังหวัดกาญจนบุรีเขตตำบลทุ่งสะโจกสันป่าตองเชียงใหม่จะอยู่ที่หมายเลข3มา3เขตที่อยู่ในช่องเรียบร้อยกว่าหลายกองด้วยแต่ก้นกองทีมงานสาราแต่ก้นกองก็ได้ตีในบอลด้วยหลายก้นกองก็ได้ตีด้วยเอาล่ะตำรวจมาแล้วเฮ้ยใครที่ออกอากาศได้วิ่งนะบอกห้ามเหลวนี้ก็ได้รถจ้างก็เดิมวันนี้จ้างยังไหวจ้าฮะหนาวครับพูดเตือนนี่โวยบะทกวันนี้สีไหวจ้าเฮ้ยน้ำมันบะเติมด้วยจ้ามาเข้าไปเลยพญาจ้างสาเข้าไปสารเขาติดทีมงานของแดนเมืองขยับมังกรทองลงมามังกรทองดอนทองมาเอาเขาติดทีมงานของจานสาร4ทีมงานในชุดที่5ครับชุดที่5ในรอบแรกพญาจ้างบอโคตนะครับพญาจ้างบอโคตนี่จางสารจะจำปีบอโคตนะครับเรียบร้อยตานอกยังก่อนนะครับรอบนอกลงกองก่อนในปอนึงรอบนอกลงกองก่อนนะครับรอบนอกลงกองก่อนขอโอกาสในสนามรอบนอกลงก่อนทีมงานบ้านกล้องครับบ้านกล้องผ่านเนาะบ้านกล้องผ่านแดนเมืองมาพญาแดนเมืองจากดอยแดนพอสลาแอลได้พอโคตรแอล
ตีหรือยังได้ตีมือคือขึ้นมือตีขึ้นโอ้ขอโยกมาพอละเอาแหมเอาแปงคือโอกาสแปงเนี่ยถ้าต้องปีโอ้ขอโยกใส่ในหูเหลืองละมาสะบงแน่ๆในปีนึงทางสารมาทางสารมังกรทองมาโอเคมังกรทองผ่านเดี๋ยวจ้างสารเต็มเดียวโคตรแต่งก่อนนะครับเขาก็ไปลู่กันปีครับจ้างสารแฮมต้มพอโคตรเด้อยังมาเต็มใจเด้อสารผ่านมังกรทองผ่านครับมังกรทองโคตรผ่านเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่5ในรอบแรกนะครับบ้านกองดอยแดงท่าจำปีและทีมงานจากวัดดอนตองกรรมการตัดสินให้ยกเดียวทั้ง4ท่านพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดบ้านกองครับเขตตำบลปากบองป่าซางลาปูนเมตตาฟังทีมงานของเจ้าป้อ VP94 บ้านกองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดดอยแดงครับวัดดอยแดงเขตอำเภอบ้านฮงลาปูนเมตตาฟังทีมงานของพญาแดนเมืองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2เรามาตีฟังเสียงครับ
ฟังทีมงานจากวัดต้าจำปีครับเขตตำบลทุ่งสะโตกอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของพญาช้างสารยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดดอนตองครับเขตตำบลแม่แรงป้าซานลาพูนเมตตาฟังทีมงานของมังกรทองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียงเหมือนกันจึงสี่ซ้ายขวาขึ้นวงในก่อนดิเตรียมขึ้นทางวงในลุยโอเคอาทิตย์แน่ๆมาหับกาจากลากก่อนเด้อหับกาเดินทางก่อนบ้านกองดอยแดนช้างสารมังกรทองหับกาจากลากก่อนเด้อก่อนเด้อหับกาจากลากก่อน4เป็นในชุดที่5ครับการจักรลากพร้อมผลิตภัณฑ์ไร้ดีกีใสแวดไปคนขวดก็ดื้อมีไหนครับมาเลยครับการจักรลากเนี่ยบ้านกองแดนเมืองช้างสารมังกรทองแดนเมืองไหมครับแดนเมืองแดนเมืองครับเลยมังกรทองมาไปเลยมังกรทองมาช้างสารกับบ้านกองไม่ไหนต่อจากชุดนี้สู่ในชุดที่6นะครับชุดที่6พจน์สารอยู่หมายเลข1มรดกไทยอยู่หมายเลข2ล้อมป่าซางอยู่หมายเลข3นี่ช้างสารช้างสารบ้านกองขอตัวแทนกันด้วยขอตัวแทนบ้านกองรับมอบการจราจรมาเลยไม่ไหนน่ามาละมาก็จะหลักก่อนมาละสะพงหลวงเทพพิรุณเพชรยอดดอยฟ้าคำรามในชุดที่4คะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟ้าคะแนนนะครับฟ้าคำรามดอนหลวงได้35เพชรยอดดอยได้37เทพพิรุณได้37สะพงหลวงได้39 37 สะพงหลวงเทพพิรุณเพชรยอดดอยสู่รอบที่2กันต่อ
นี้ไปปะกันงานเร่งด่วนวันที่14วัดศรีมงคลต้นพึ่ง16แกนแอนบุ๊ดก็เอารายชื่อเนาะเพราะว่ารายชื่อมีในเครื่องมือถือนี่มันได้เยอะเดียวเจ้าภาพประสงค์มาที่เป็นมาบอกประเดี๋ยวนี้นี่น่าจะเชิญดิวิชั่น2นะครับดิวิชั่น1เป็นเมาเป็นเชิญกองดิวิชั่น2 16แกนมาที่14นะเดี๋ยวที่ตองมาบอกประเดี๋ยวเนี่ยนะครับรายชื่อมานี่16แกนละแต่เดี๋ยวค่อยว่าให้เราให้บุ๊ดกับบุ๊ดจะลงเรื่องมันมีไผ่ห้อง16แกนเจ้าภาพประสงค์รายชื่อมาที่ผมละน่าจะเป็นกองดิวิชั่น2นะครับที่เป็นเชิญไปกองดิวิชั่น2ในวันที่14เด้องานประเพณีส่งน้ำวัดศรีมงคลต้นพึ่งทีแรกก็ว่าบะหมี่กลัวมันง่อมก็ได้เอาไว้หน่อยมามรดกไทยอยู่ที่หมายเลข2ถ้าควบเกินกลางเลยเด้อมรดกไทยควบเส้นเกินกลางเลยครับแล้วออกไม่3แกนครับออกไม่3แกนก็ได้หรือยังควบหรือยังควบเส้นเกินกลางเลยนะครับเพราะชุดนี้กล่องมี3แกนท่านมาโควันที่17 มกราโอเพนหมอสาวแก่นแหละโอ้มาบอกว่าโอเพนนี้เมื่อเดือนนี้มันเล่ามีลักษณะโอเพนเขากลัวเขาไว้เพราะว่าเปิดโอเพนจะมี40แกนนี่เจ้าภาพไงหลังเลยอันเนอสารมรดกไทยร้องป่าซางวันที่17 มกราวัดก่อข่าดองบัวเดี๋ยวว่าให้คำเดือนปีแน่บุกเอาปีนี้ไปก่อนเอาบุกวันฮือวันที่14ที่4 ดวงคนต้นพึ่งนี่ก่อนทีแรกก็ว่าวันที่19จะปลูกน้อยจะมีเขาได้ยกเลิกไปเหตุติดงานเขาดำ30 4 จูมีอยู่ก็มีแล้วก็ยกเลิกเห็นก็มีเนาะอันนั้นเขาได้ยินว่าเดี๋ยวเอา12แกนเบิร์ดเดย์ทุกปีก็เบิร์ดเดย์ดูเจ้ากับแข่งของเพิ่งเนาะมาของนี่มาอยู่ก็วัดจะมาเนาะเบิร์ดเดย์ดูเจ้าเอาลำวงนี่บ่หมดเราทุกเจ้าจะได้มาลำวงโดยเขาเรียบร้อยแต่นอกยางก่อนดึงมาโคตรสารขอโคตรมรดกไทยครับมรดกไทยมรดกไทยพอโคตรเด้อมาร้องครับร้องป่าซางโยนเสียงก่อนเอาเสียงกระโคตรได้จามหูก่อนพอละโคตรสารผ่านพอโคตรเนี่ยลองป่าซางพอโคตรเดี๋ยวมรดกไทยโคตรจังงานแต่งอยู่พอละป่าซางน้อยพอก่อนโคตรสาร3531ของผ่ายย้ายกำนึงองูนอนหนู3531รถผ่ายย้ายกำนะครับรถต่างในก็จะออกมาได้งองูนอนหนู3531รถผ่ายย้ายกำนึ
ลองป่าสางผ่านมันเลยมรดกไทยผ่านละโอเคเอาละกรรมการควบคุมสนามยกธงเขียวเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่ 6นะครับชุดที่ 6ในรอบแรกโคจสารมรดกไทยทีมงานของอินซีดำอินซีเหล็กสุมาเตอร์มาจากซ้ายไปขวายกเดียวตัดสินกองชุดที่ 6กรรมการ4ท่านพร้อมฟังทีมงานจากวัดป่าสางน้อยครับวัดป่าสางน้อยเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของโคชสารลำพูนยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข 1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดสองแควครับเขตอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของมรดกไทยเจ้าพยัคฆ์สองแควยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข 2รอมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านล้องครับเขตตำบลป่าซางอำเภอป่าซางลำพูนเมตตาฟังทีมงานของอินซีเหล็กล้องป่าซางยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข 3พร้อมมาตีฟังเสียงครับ
ยกเดียวตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นวงในพร้อมลุยโอเคครับกาจักรหลักในบอลเนอร์ชุดที่7สอธรรมวิบูลชัยสลีมงคลต้นพึ่งและก็จอมราชันนะครับ3ทีมงานในชุดที่7สอธรรมวิบูลชัยเพื่อนยอมนะครับเพราะว่าหนังหน้าเพื่อนแตกเพื่อนไปไม่ได้นะครับเพื่อนยอมฉะนั้น4มงคลต้นพึ่งกับจอมราชันท่านเดินทางต่อในรอบต่อไปแล้วก็3แกนชุดที่7ท่านทัพกาจักรหลักเลยด้วยสอธรรมวิบูลชัยศรีมงคลจอมราชันท่านทัพกาจักรหลักเลยนะครับเพราะว่าทีมงานของสอธรรมวิบูลชัยจะพร้าวหนุ่มแน่เปิ้ลยะนะครับหน้าเปิ้ลยะเปิ้ลสามารถที่จะร่วมการแข่งขันได้นะครับเปิ้ลขอยอมนะครับขอบายไปจะมี6แกนนะครับครับท่านสอทสอธรรมวิบูลชัยแถม3แกนจบเลย3แกนจบเลยสอธรรมวิบูลชัยโคจสารจอมราชันโอเคโคจสารนี่อันนี้จอมราชันไปเลยโอเค26แกนฮับกาจักรลาครบแล้วดื้อ26แกนฮับกาจักรลาครบแล้วดื้อไปบ่ต้องมาทวงแล้วดื้อมามีแล้วเชียงละต่อจากนี้ไปลุ้นรางวัลอย่างเดียว26แกนจ่ายเรียบร้อยแล้วบ้านกล้องพญาแดนเมืองพญาจ้างสารมังกรทองชุดที่5ท่านฟังคะแนนเจ้าป่อ VP 94จากบ้านกล้องได้38พญาแดนเมืองจากดอยแดนได้37พญาจ้างสารต้าจำปีได้37มังกรทองดอนกองได้35 38 37บ้านกล้องพญาแดนเมืองพญาจ้างสารเดินทางต่อในรอบที่2นะครับสารมรดกไทยร้องป่าสางฟังคะแนนในบอดื้อมรดกไทยเจ้าพยัคฆ์2แคว38พจสาร39ร้องป่าสาง39พจสารร้องป่าสาง39สู่รอบต่อไป2จะเหลือกองแฮม19คนเดียว3 โมงครึ่งละจะเหลือกองแฮม19เป็นในรอบที่2แบ่ง4ทีมงานอยู่5
4 4 แกน4รอบ17 18 19ชุดที่5มี3แกนเนาะ16 17 18 19โอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวกรรมการทำใบคะแนนตอนนี้ทำใบสิละโอเคมาเอาในชุดที่2ในชุดที่2ในรอบที่2มารอบที่2จับฉลากทำเวลาด้วยขยายบอกไฟลูกพะเยาเป้หน้ามาบุญละขยายเขาจะลงหลุมมาแล้วจ่ายเดี๋ยวตัดสินบอกไฟต่อแล้วกล้องนะ3-4ทำไมสิงห์หลวงเข้าเหมือนที่หลวง1-4สปล2-3บ้านกล้อง4-2ปานาด5-2ดอยแดน4-1เพชรยอดดอย1-2ขุนน้ำอินทนนท์2-2แท่นคำจอมตองเจียงใหม่3-3จำไหมจ้าพญาจ้างสาร2-4บ้านเป็นได้3-23-1 ปงชัยได้3-1ได้ไหนกระบอกเมืองแจ่มเนาะ1-1แฟดเมืองแจ่มได้1-1เทพพิรุณ5-3ดงหลวง4-3คดชสาร5-1ล้อป่าซาง2-1มาวังจำปา4-4วังจำปาเหลือ5นัดเดียวเป็นของจอมราชันแกจอมราชันสันพ้นม่วงเหนือได้1-3เนี่ยพ่อดึงพยาที่เข้าเรียนเชิญได้เดี๋ยวพักยกกรรมการแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำสกอร์ในรอบที่2ก่อนโฮงฮานมีตั้งหลังนึงพยาที่เข้าเรียนเชิญได้นะครับโฮงฮานตั้งหลังมาพยาที่เข้าเรียนเชิญตั้งหลังได้นะครับเดี๋ยวพักยกกรรมการลดนักลดเบาแป๊บเดียวนะครับ
ที่2ประกอบกู้การแข่งขันตามนี้นะครับในรอบที่2ชุดแรกแฟดเมืองแจมอยู่หมายเลข1เพชรยอดดอยอยู่หมายเลข2จอมราชันสันต้นม่วงเหนืออยู่ที่หมายเลข3เมืองจีหลวงอยู่หมายเลข4นะครับในชุดแรกชุดที่2ล้อป่าซางอยู่หมายเลข1ขุนน้ำอินทนนท์อยู่ที่หมายเลข2สะพุงหลวงอยู่หมายเลข3พญาช้างสารอยู่ที่หมายเลข4ชุดที่3วงชัยอยู่หมายเลข1เพชรล้านนาอยู่หมายเลข2แท่นธรรมอยู่หมายเลข3สลีมงคลต้นพึ่งอยู่ที่หมายเลข4ชุดที่4พญาแดนเมืองอยู่หมายเลข1บ้านกล้องอยู่หมายเลข2ดงหลวงอยู่หมายเลข3วังจำปาอยู่หมายเลข4ชุดที่5โคตรสารอยู่หมายเลข1บ้านนาดอยู่หมายเลข2เทพพีรุนบ้านซิ่งอยู่ที่หมายเลข3นะครับ5ชุด19ทีมงานเดี๋ยวพักยกกรรมการแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกรรมการแป๊บเดียว
มาเรียบร้อยชุดแรกในรอบที่สองเทียบช่องสนามเดปอนเดอร์แฟดเมืองแจมอยู่หมายเลข1เพชรยอดดอยอยู่หมายเลข2จอมราชันอยู่หมายเลข3เมืองยี่หลวงอยู่หมายเลข4เนี่ยบัดเด้อใจเว้ยเจ้าภาพประจวบจีนเราแล้วเอาบัดได้นะใครเขียนเนี่ยมา4เกมในชุดแรกเรียบร้อยท่านลำเลียงเลยนะครับลำเลียงกองทัพเทียบช่องสนามในรอบที่2กรรมการยังคงจะตัดสินท่านอยู่ที่4เอา3นะครับแต่ก็ยกเดียวเหมือนกันเด้อยกเดียวตัดสินตัด4 3นะครับ4เอา3 4 3 12 13 14แล้วก็14กันแฟดเมืองแจมเพชรยอดดอยจอมราชันเมืองจี้หลวงโอเคมา4ทีมงานในชุดแรกลงเทียบในช่องเรียบร้อยเอาทางนอกย่างก่อนดิรอบนอกลงกองก่อนนะครับรอบนอกลงกองก่อนป่ะรอบนอกเสาะจังหวะลงของเอาในสนามก่อนมาเรียบร้อยแฟนเมืองแจมก่อนครับเอาแฟนเมืองแจมไม่นานซักฟังก่อนเอาละเมืองแจ่มพันครับเพชรยอดดอยมา เ
เพชรยอดดอยบอกโคจอมราชันมาครับโอเคจอมราชันผ่านเมืองจี้ครับเมืองจี้มาก่อนเร็วๆโอเคเมืองจี้ผ่านจอมราชันผ่านเดี๋ยวเพชรยอดดอยโคตรแปลงก่อนครับผมครับได้ครับตึกกระลาของมันบัดจานบอกไฟกับโบ๊ะมูอ่ะมันบัดจานได้ชิงกับโบ๊ะมูอ่ะบอกไฟก็มีด้วยโอเคเอาละ8เมืองแจ่มผ่านจอมราชันผ่านครับผ่านนครนอกโคตรผ่านเมืองที่ครับเอาขอเช้าฟังก่อนปั๊มเมืองที่หลวงครับเมืองที่หลวงก็โคตรแห่งกำเอาละเต็มใจสลาเป็นที่เรียบร้อยธงเขียวขึ้นครับต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดแรกนะครับยกเดียวตัดสินในชุดแรกของรอบที่2แฟดเมืองแจ่มเพชรยอดดอยจอมราชันในทีมงานของสิงห์รวงข้าวเจ้าพ่อหวานเย็นกรรมการตัดสิน4ท่านให้ยกเดียวร้องจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดพร้าวหนุ่มครับเขตอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของแฟดเมืองแจ่มยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1เรามาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดศรีชุมครับเขตตำบลบ้านเรือนป่าซางลาปูนฟังทีมงานของเพชรยอดดอยยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2รอมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดสันต้นม่วงเหนือเขตอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของจอมราชันสันต้นม่วงเหนือยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดเมืองจี้หลวงครับเขตตำบลเมืองจี้อำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของสิงห์รวงข้าวเจ้าพ่อหวานเย็นยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียง ค
ดียวตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในพร้อมลุยโอเค4เอา3ลากพักผ่อนก่อนเด้อลากไปพักผ่อนรอฟังผลคะแนนตัดสินจากกรรมการชุดแรกต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่2ชุดที่2รับเกียรติทีมงานของร้องปลาซางอยู่หมายเลข1ครับร้องปลาซางอยู่หมายเลข1คุณน้ำอินทนนท์อยู่หมายเลข2สักพุงหลวงอยู่หมายเลข3พญาจ้างสารอยู่ที่หมายเลข4ทีมงานในชุดที่2ลากเทียบช่องสนามชุดแรกพักผ่อนก่อนนะครับอินทนนท์ท่านเทียบหมายเลข2เรียบร้อยนะครับทีมงานของสปุงหมายเลข3ครับสบลสปุงหลวงจะหมายเลข3ร้องปลาซางหมายเลข1หมายเลข1นะบอลอินซีเล็กร้องปลาซางเทียบหมายเลข1ครับหมายเลข4เป็นทีมงานของจ้างสารครับทีมงานพญาจ้างสารเดินทางเทียบในช่องสนามนี่จะเป็นในชุดที่2นะครับชุดที่2ในรอบที่2รอบนี้นะครับ
รียบร้อยบ้านร้องก่อนครับทีมงานของบ้านร้องเพื่อโคตรฟังก่อนเดี๋ยวพอเด้อโอเคเนาะน้ำรัดครับโอเคน้ำรัดผ่านสปุงครับจางปอโคตรมาสปุงมาเลยโอเคสปุงผ่านเอาบ้านร้องแบบกำครับโอเคบ้านน้องผ่านน้ำลาดผ่านเนาะโอเคน้ำลาดผ่านครับสปุงครับสปุงดีแฮมคอมโคตรขอแฮมคอมโอเคเดี๋ยวรอจ้างสารก่อนเด้อโคตรทำงานอยู่ครับโอเคเอาละโคตรผ่านครับโคตรพญาจังสารทางผ่านเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่2จุดที่2ในรอบที่2ร้องปลาสางคุณน้ำอินถนนสะปุงหลวงและทีมงานของพญาจังสารกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดบ้านน้องครับเขตอำเภอป่าซางนาปูนฟังทีมงานของอินซีเล็กร้องป่าซางยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจังหวัดน้ำรัดครับเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของขุนน้ำอินถนนยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับ
ฟังทีมงานจากวัดสะพุงหลวงครับเขตตำบลม่วงน้อยป่าซางลาปูนฟังทีมงานของสปลสะพุงหลวงบิ๊กสะพุงยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดตาจำปีครับเขตตำบลทุ่งสะโตกสันปะตองเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของพญาจางสารยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียงยกเดียวตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในพร้อมลุยโอเคพักผ่อนก่อนนะปอนหลับออกพักผ่อนก่อนนะครับต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่3ครับชุดที่3รับเกียรติจากทีมงานจากวัดปงชัยอยู่หมายเลข1ครับเพชรล้านนาบ้านเป็นมงคลต้นพึ่งทีมงานเขาจะบอกผ่ากล้องอยู่หมายเลข4นะครับอยู่ที่หมายเลข4ทีมงานในชุดที่3ออกลงสนามนะครับชุดแรกในรอบที่2คะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนนะครับแฟดเมืองแจ่มเพชรยอดดอยจอมราชันและทีมงานจากเมืองจีหลวงฟังคะแนนของท่านนะครับแฟดเมืองแจ่มจากแม่แจ่มได้36จอมราชันได้38เมืองจีหลวงได้38เพชรยอดดอยได้3938เพชรยอดดอยจอมราชันและเมืองจีหลวงเดินทางต่อในรอบที่3นะครับดีมีต่างหลังไม่ดื้อมาแล้วผลิตภัณฑ์มานี่ละผลิตภัณฑ์ตัวอย่างขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับเสียอย่างเดียวกินเหล้ามาได้นะแล้วก็เกียดเนาะเท่ไหมแง่ตัวเก่าเสี่ยงไปแสนไปหมอว่าอยากตายก็กิน4ว่าเมายี่สิเฮาก็หนาวก็ปวดตายเหมือนกันหรอกไว้
ถ้าอยากตายก็กินเลยวะนะถ้าใครบาดรอดถ้าใครมาได้มานั่งอู้อยู่นี่นะจ้ะถ้าแต่จุ่มสำลีดมมันจะได้อยู่นอกบ่หูเนื้อหูชิงแหละเกือบจะเป็นขี้เต่าได้ก็กลับมาได้มาคงใช้เพชรล้านนามาแทนคำเนอะแทนคำยกย้ายตำแหน่งครับแทนคำอยู่หมายเลข3สลีมงคลต้นพึ่งครับจะบอกฝากกล้องอยู่หมายเลข4นะพ่อเด้อ4ทีมงานในชุดที่3ชุดที่3ในรอบที่2รอบนี้นะครับรอบที่2รอบนี้วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับพี่น้องทีมงานกองหลวงโมฮาทุกท่านนะครับทุกท่านทุกคณะทุกค่ายสายลำพูนเชียงใหม่วันนี้26ทีมงานพอดีนะครับพอดีต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกทีมงานที่มาร่วมการร่วมงานนะครับประเพณีส่งน้ำพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์สมปรารถนาขอพี่น้องวัดปากทางเจริญเขตดอยหล่อในวันนี้นะครับเนาะหลายทีมงานก็เข้าสู่รอบกันไปหลายทีมงานมาสมหวังมาเคาะจากันไปบอกว่ากันนะครับบทบอกว่าทุกการแข่งขันย่อมมีการตัดสินเมื่อมีการตัดสินย่อมมีการแพ้การชนะเป็นเรื่องธรรมดาของการตัดสินเป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันนะครับท่านต้องยอมรับการตัดสินยอมรับกติกามาทีมงานของเจ้าพ่อผากล้องครับสลีมงคลต้นพึ่งเจ้าพ่อผากล้องเดินทางสู่ช่องสนามท่านอยู่ที่หมายเลข4ครับท่านอยู่ที่หมายเลข4มาสีมงคลต้นพึ่งบอกสลีมงคลต้นพึ่งเจ้าพ่อผากล้องเรียบหมายเลข4เรียบร้อยได้ตีได้วางได้บ่เด้อได้ตีได้วางเรียบร้อยทีมงานดูแลเลยครับโค้ชดูแลเลยมาปงชัยครับปงชัยโยนเพียงบอลสนองยางบอลดึงเอาหัวโค้ชหน่อยอยู่แล้ว
สู่การแข่งขันในชุดที่3ชุดที่3ในรอบที่2พงชัยเพชรล้านนาแท่นคำและทีมงานจากวัดสลีมงคลต้นพึ่งทีมงานของเจ้าพ่อผาป้องกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านแค่ยกเดียวรอบจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดปงชัยครับเขตตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของเจ้าพ่อลุ่มน้ำทายกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านแป้นครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของเพชรล้านนายกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดแท่นคำครับเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของบันลังทองแท่นคำยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดสลีมงคลต้นพึ่งเขตตำบลแม่แรงป่าซางลำพูนครับฟังทีมงานของเจ้าพ่อผาก้องยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียงยกเดียวตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในพร้อมลุยโอเคเอาลากออกไปก่อนดื้อรอฟังผลคะแนนตั้งนอกลากออกไปยุ่มกันตั้งนอกก่อนเด้อพอดื้อต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่4ครับชุดที่4รับ
เกียรติจากทีมงานของพญาเดนเมืองอยู่หมายเลข1บ้านกองอยู่ที่หมายเลข2ดงหลวงอยู่หมายเลข3เจ้าขุนคำทีมงานจังหวัดบางจำปาอยู่หมายเลข4นะครับ4ทีมงานในชุดที่4ของรอบที่2ลงสู่สนามล้อป่าสร้างขุนน้ำอินทนนท์สะพงหลวงและพญาจางสาร4ทีมงานในชุดที่2คะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนอินซีเล็กล้อป่าสร้างได้37ขุนน้ำอินทนนท์ได้38สปลปุ่นห้องว่าสะพงหลวงได้36พญาจางสารได้39 39 38 37พญาช้างสารขุนน้ำอินทนนท์ล้อมป่าสางรอดสู่รอบที่3ต่อไปรายชื่อกองหลวงที่ได้รับการเชิญแข่งขันวันที่14นะครับมีเจ้าพ่อผาลาดสลีมหาโพธิ์ฟ้าคำรามอินทรีดำสอเพชรดำพวงเปาสีชุมเสาห้าสอธรรมวิบูลชัยแฝดเมืองแจ่มองชัยม่วงน้อยนครเจดีโคตรสารมังกรดำและก็เมืองจีหลวง16แกนเนอร์วันที่14ตามรายชื่อที่ผมประกาศแอมบูธจะเอาลงในชมรมแห่งกรรมนะครับแอมบูธจะลงแห่งกรรมก่อนแล้วแต่ท่านจะเปลี่ยนตัวจากไผ่เป็นไผ่ก็แล้วแต่เพื่อเอาดิวิชั่น2 เกิงนะครับจะเอาไปสู้ก็พอเนอะเอากองที่จะเปลี่ยนตัวก็ได้นะครับเสาแห่จะเปลี่ยนตัวเอาจากน้อยใต้ไปได้มาไปยังดิวิชั่น2เหมือนกันนะครับครับให้บอกไปก็บอกกันเด้อจะได้เจ้าภาพก็จะได้ชอบเปลี่ยนอันนี้เจ้าภาพมาส่งรายชื่อมาแล้วไปก็ชอบเปลี่ยนตัวกันไปเพื่อมาอยู่ในขอบเขตของดิวิชั่น2เรียบร้อยครับพญาเดนเมืองบ้านกองดงหลวงและวังจำปาเทียบช่องเรียบร้อยทีมงานโคตรแต่งก้นก่อนเนอะทีมงานโคตรแต่งก้นกล่องก่อนนะครับกดก้นกล่องก่อนตะนอกยางก่อนนึตะนอกยางก่อนขอในสนามดาวแดนครับทีมงานจากพญาเดนเมืองโอเคบันกองครับมากองหลวงเส
ปาดงหลวงวะมากล้องผ่านละพอโคตรบางจำปามาพอโคตรใช่เว้ยสู่การแข่งขันในชุดที่4นะครับชุดที่4ในรอบที่2พญาแดนเมืองบ้านกองมงคลดงหลวงและทีมงานของเจ้าขุนคำกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดดอยแดนครับวัดดอยแดนเขตอำเภอบ้านฮงลาพูนฟังทีมงานของพญาแดนเมืองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับต่อไปฟังทีมงานจากวัดบ้านกองครับเขตตำบลปากบ้องป่าซางลาปูนฟังทีมงานของเจ้าป้อ VP94 บ้านกองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดดงหลวงครับเขตตำบลวังผางเวียงหนองล่องลาปูนฟังทีมงานของมงคลดงหลวงยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับ
งทีมงานจากวัดวังจำปาครับทุ่งมากลุ่มเทศจอมตองเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของเจ้าขุนคำยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข4ครับรอมาตีฟังเสียงเอาต่อไปดึงเกมจมูกนะตัดสินฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในลุยโอเคไปล่ะไปรอฟังผลคะแนนรอบนอกสนามต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่5ชุดที่5เป็นชุดสุดท้ายในรอบที่2ประกอบด้วยทีมงานของพจสารอยู่หมายเลข1ป้านาดอยู่หมายเลข2เทพพิรุณทีมงานจากบ้านซิงอยู่หมายเลข3ทีมงานในชุดที่5ชุดสุดท้ายลงสู่สนามเดอะพอเนอร์ปงชัยเพชรล้านนาแท่นคำสลีมงคลต้นพึ่งฟังคะแนนของท่านนะครับเจ้าป้อผากล้องสลีมงคลต้นพึ่งได้37แท่นคำจอมตองเชียงใหม่บันลังทองแท่นคำได้37เพชรล้านนาบ้านแป้นได้39เจ้าป้อลุ่มน้ำทาปงชัยได้3537เพชรล้านนาแท่นคำสลีมงคลต้นพึ่งเดินทางต่อในรอบที่3ต่อไปทีมงานจากวัดบ้านซิงนั่นอยู่หมายเลข3เข้าเลยพอเข้าเลยเอาเทียบมาได้ขอดื้อเข้าพจสาร
อยู่หมายเลข1บัดเจ้งหมายเลข3ปานาดอยู่เครื่องกลางหมายเลข2มาปานาดไปไหนเข้าใจมั้ยเอาปานาดเข้าเครื่องกลางฮะเอามายกย้ายตำแหน่งทีมงานจากวัดปานาดครับทีมงานของพระลังนุ่มปานาดพญาโพธิสัตว์เชียงใหม่วัดสันชัยมูลปานาดเคลื่อนย้ายตนตัวของท่านอยู่ที่ไหมเลข2เครื่องกลางเด้อบ่เด้อควบเครื่องกลางสนามนะครับควบเครื่องกลางสนามอยู่ที่หมายเลข2หมายเลข1จะได้รับเกียรติจากทีมงานของโคชสารลำพูนช้างใหญ่จากเมืองลำพูนอยู่หมายเลข1จากวัดป่าช้างน้อยเขตตำบลบ้านเป็นอำเภอเมืองลำพูนโคชสารแปลว่าช้างลำพูนจะอยู่ที่หมายเลข1ได้ที่วางเลยบอเนอร์ได้ที่วางหัวล้อก่อนนะครับนั่นค่อยๆแจกวางหัวล้อก่อนเดี๋ยวโคตรจะได้สร้างงานปรับระดับบนกองไหลซ้ายไหลขวาเพื่อได้ตำแหน่งที่มันเหมาะสมของคณะกรรมการตัดสินนะครับวันนี้คณะกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านเป็นทีมงานจากอำเภอดอยหล่อมดนะครับเนี่ยทีมงานจากอำเภอดอยหล่อตัดสินมดนะครับวันนี้เดี๋ยวกันโคชกสนามเนี่ยข้ามน้ำปิงข้ามน้ำทาน้ำพวงมาเนี่ยทุกอำเภอเมืองลำพูนมาหากินกันดอยหล่อไปก่อนตะนอกยางก่อนดื้อลำนอกยางก่อนนะครับตะนอกลงกองก่อนพ่อตะนอกลงกองก่อนขอโอกาสในสนามตะนอกลงกองก่อนครับมาเรียบร้อยโคชสารครับโคชสารลำพูนมือตีขึ้นโคชฟังโคชสารพอโคตรดื้อโอเคโคชสารผ่านปานาดครับบอลาเทพิรุณบ้านเชียงบอโคชสั่งผ่านแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอปานาดก่อนไปเผื่อดอกคนเตะ1 กว่า 1เลยค่ะไปเผื่อค่ะแล้วก็รู้ไปดอกจากเหล้าแดงจะเป็นเหล้าขาวนะมันเฮ้ยอันนั้นมูเหลือกำนี่นะก่อยคุณกับน้อยบอละดอกมันถึงยังแหน่มาคันมดโอ้ยมันนึกไผ่ใบย้อมไผ่เอาก่อยมาเส้นอย่างผมพอเนาะเอาละเต็มใจสละจริงแล้วผู้ช่วยจริงช่างพานเรียบร้อยธงเถียวขึ้นครับธงเถียวขึ้นเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่5ชุดสุดท้ายในรอบที่2โคชสารปานาดและทีมงานของเทพพิรุณกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดป่าช้างน้อยครับเขตอำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของโคชสารลำพูนยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับ
านจากวัดสันสายมูลปานาดเขตอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของพรรคลังนุ่มปานาดพญาปุริศาสตร์เชียงใหม่ยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาดีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านซิงครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของเทพพิรุณยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับตัดสินต้องผ่านไปเรียบร้อย3แก้นนี่สู่สียูงีอะละเหมือนกันเนอะสู่สียูงีอะละเหมือนกันที่เต้นเนี่ยก็เอาหูกรรมการชี้คนนี่ว่าเอาหูเขาแบบเกลียวลุยหูเขาไปฟังเล่นๆมาได้มีสิทธิ์คะแนนหูกรรมการว่าเนาะสู่สียูงีโอเคได้กันคนน้อยเสียกันคนน้อยเอากรรมการว่าพญาแดนเมืองบ้านก้องดงหลวงวังจำปาในชุดที่4คะแนนท่านออกเรียบร้อยฟังคะแนนเจ้าขุนคำวังจำปาจอมตองเชียงใหม่ได้36มงคลดงหลวงได้35บ้านก้องได้39พญาแดนเมืองได้38 39 38 36พญาแดนเมืองบ้านก้องและวังจำปาเดินทางต่อรอบที่3นะครับ
สารปานาเทพพิรุณบ้านซิ่งฟังคะแนนคดชสารลำพูนได้37ปานาดได้36เทพพิรุณบ้านซิ่งได้38 37 38เทพพิรุณคดชสารรอดเข้ารอบ3ต่อไปรอบที่3เหลือกอง14แก่นเพชรยอดดอยจอมราชันเมืองที่หลวงร้องป่าสางขุนน้ำอินทนนท์พญาจังสารเพชรล้านนาแท่นคำศรีมงคลพญาเดินเมืองบ้านกล้องวังจำปาโคตรสารเทพพิรุณบ้านซิ่งเอามาตัวแทนมาเลยมาเอาตัวแทนมาเลยครับชมตัวแทนที่กรรมการฮะ14ครับมากกว่า14กัน1 2 3อ่ะ3 3 9 4อ่ะ4 3 12อ่ะชุดสุดท้ายเห็น2เกนอ่ะมาเป็น14กัน13อะไรเจ็บแขนเดี๋ยวก่อนเด้อกันเดี๋ยวกับออกเลขาเพิ่นงงว่าเหลือกอง13อ่ะเหลือ14ป่ะเพราะว่ามัน4 3 12แล้วก็ชุดสุดท้ายเห็น2เกนเป็น14เพราะว่ามัน4แกน4รอบ4 3 12และชุดสุดท้ายเห็น2เกนเป็น14ครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวรอก่อนหน้าบุญมาโจ๊กก่อนนะครับโจ๊กก่อนยุ่งเลยกันดูเลยเอาไปคบกันเอามาสู่เขาบ่มีกฎหมายควบคุมนี่ไม่ได้มาคบกันอยู่นี่ละมึงหม้อแกงก้นดำบนนะมึงเฮ้ยก็มามีกฎหมายควบคุมสู่เขานี่อยู่ในหม้อแกงบนแน่ที่ไหนข้างๆเลยถ้าเป็นนักเลงเอามาจับเลยเมืองที่หลวงป่ะ3-1ครับเมืองที่หลวง3-12-1ทีมงานของจ้างสาร2-1ที่ไหนครับสีชุมได้1-13-2บ้านกล้องที่ไหนนะร้องป่าสาง1-4แท่นคำ4-3สีมงคลต้นพึ่ง4-1ขุนน้ำอินทนนท์2-4พญาแดนเมือง3-3เพชรล้านนา2-3คดชสาร
วังจำปา2-2วังจำปาได้2-2บ้านซิงกับจอมราชันท่านทรงตัวแทนกำเนิดเลย2 แกนทรงตัวแทนมา1 ทีมงานไหนก็ได้จอมราชันก็ได้มาจอมราชันสันต้นม่วงเหนือก็ได้มาซิงก็ได้ไหนมาซิงของเขาอยู่ไก่ค่ะจอมราชันมาสันต้นม่วงมาซิงของเขาอยู่ไก่และ2 แกนจอมราชันสันต้นม่วงเหนือ1-3จอมราชันเป็น1-3เหลือท่าน1-2ทีมงานของเทพวิรุณบ้านซิง1-2โอเคผู้หลงไหนเอาตัวไหนเจ้าภาพว่าเด้อถ้า4เอา3จะเหลือ10ถ้า4เอา2จะเหลือ8ถ้า4เอา3จะเหลือ10เอาเจ้าภาพต้องลงหรอกคนเดียวถ้ามันบัตรการบอกไฟตรวจโคชกมาได้เอาความสบายใจของเจ้าภาพว่านะครับเอาอย่างไรก็ได้ผมไม่มีปัญหาเล่าคนที่กินไม่ใช่ได้เถอะอย่างก็เนี่ยเถอะถ้าเล่นโมนี่อาการนี่จะดีเลยเล่นโมนี่ไฟที่ดีที่เอ็กซ์เรย์เห็นร้อยแดงส้มแหวนเป็นยังเห็นร้อยเดี๋ยว3ได้เป็นการรอบที่3ผลการจับฉลากตามนี้นะครับชุดแรกเพชรยอดดอยอยู่หมายเลข1เทพพิรุณอยู่หมายเลข2จอมราชันอยู่หมายเลข3ร้องป่าซางอยู่หมายเลข4ชุดที่2พญาช้างสารอยู่หมายเลข1วังจำปาอยู่หมายเลข2เพชรล้านนาอยู่หมายเลข3คุณน้ำอินทนนท์อยู่หมายเลข4ชุดที่3เมืองที่หลวงหมายเลข1บ้านกองหมายเลข2พญาแดนเมืองหมายเลข3ชุดที่4สีมงคลต้นพึ่งหมายเลข1โคตร3หมายเลข2แห่งคำอยู่หมายเลข3ต้องลงตัวใดแตะครับผมมันเห็นมาได้นะมันที่จุดพ่อหลวงว่ารอบนี้ตัด4เอา3แห่งเฮงกันหน่อยเนอะวะเพราะไม่เฮงได้อย่างเงี้ยมาบนเฮงเฮงเทอร์โบรอบนี้ตัด4-3ตอนนะครับ4-3ตอนในรอบนี้เดี๋ยวรอบแรกก็ว่ากันไหมรอบนี้ตัด4-3ตอนนะครับเนาะคือโอกาสแถมรอบนะครับในรอบที่3รอบนี้เพชรยอดดอยในชุดแรกนะครับเพชรยอดดอยที่พิรุณจอมราชันร้องป่าซัง
ที่3เพชรยอดดอยเทพวิรุณจอมราชันทีมงานของร้องป่าซาง4 ตัด 3นะครับเด้อ4 เอา 3มาเรียบร้อยทีมงานเพชรยอดดอยกันครับเพชรยอดดอยมาเพชรยอดดอยคนผ่านครับทีมงานของบ้านซิงครับเทพิรุณเอาละฉลาดติงทานจอมราชันมาร้องป่าซางสร้างโคตรผ่านเรียบร้อยครับต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดแรกนะครับชุดแรกในรอบที่3ยกเดียวตัดสินกรรมการ4 ท่านพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดศรีชุมครับเขตอำเภอป่าซางละปูนฟังทีมงานของเพชรยอดดอยยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข 1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านซิงครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของเทพพิรุณยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข 2พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดสันต้นม่วงเหนือครับเขตอำเภอดอย
สะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของจอมราชันสันต้นม่วงเหนือยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับต่อไปฟังทีมงานจากวัดบ้านล้อมครับเขตตำบลป่าซางอำเภอป่าซางลำพูนเมตตาฟังทีมงานของอินซีเล็กล้อมป่าซางยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียงฟังเสียงผ่านไปเรียบร้อยซ้ายขวาขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในเนี่ยพ่อเด้อเทียบวงในยกเดียวลุยใส่หน่อยใส่ลูกโอเคเนี่ยสนุกเมืองฟ้ามีกับฟ้ากับฝนสนุกเมืองคนมีกับกองกับเล่าแม่เป็นเจ้าเล่าเป็นที่2กองเป็นที่1บัดม่วนเนาะยามแรงงี้แหละครับ อ้าวลากออกไปก่อนป่ะลากออกไปก่อนลากออกไปพักผ่อนเราฟังผลคะแนนสักครู่รอบนี้กับทีมงานผู้จัดยังคงจะให้ท่านอยู่ที่4-3ต่อนะครับ4เอา3ต่อในรอบนี้ไผ่ผ่านรอบนี้ไปได้รอบหน้าท่านจะอยู่ที่10ทีมงานนะครับ6 7 8 9 10จะเหลือ10แกนรอบหน้าเนี่ยรอบหน้าจะเหลือ10แกนนะครับ10ทีมงานในรอบต่อไปชุดที่2ครับชุดที่2ประกอบด้วยทีมงานของพญาช้างสารอยู่หมายเลข1ครับเจ้าขุนคำวังจำปาอยู่หมายเลข2เพชรล้านนาทีมงานจากบ้านแป้นอยู่หมายเลข3ขุนน้ำอินทนนท์อยู่ที่หมายเลข4นะครับอยู่ที่หมายเลข4ทีมงานในชุดที่2ของรอบที่3เรียบร้อยลำเลียงของเหี่ยวช่องสนามวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่คือการสนับสนุนในการแข่งขันกองลงในวันนี้นะครับที่เข้าลืมมาได้เลยวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับท่านสจนะครับท่านสจยงยุทธยาวิชัยวันนี้สนับสนุนในด้านของเงินรางวัลที่1วันนี้จำนวน 5,000 บาทว่าที่ท่านผู้สมัครนะครับว่าที่ท่านผู้สมัครสสชักพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะได้ดูแลกับพี่น้องเขตอำเภอสันปะตองดอยลอแม่วางจอมตองนะครับแล้วก็แม่แจมบางส่วนนะครับเนาะแต่เจ้าท่านก็ได้มาเปิดงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตอนข้ามแบบสักหน่อยเดี๋ยวท่านจะได้มาคือเกียรติมอบเพื่อรางวัลเงินรางวัลในวันนี้นะครับขอบคุณท่านสจด้วยความเคารพนะครับที่ท่านได้มีการสนับสนุนเงินรางวัลที่1วันนี้จำนวน 5,000 บาทนะครับทีมงานของเพชรล้านนาจากบ้านแป้นเทียบช่องหมายเลข3เรียบร้อยนะครับเด้อเพชรล้านนาทีมงานจากวัดบ้านแป้นเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนเทียบหมายเลข3น่าเสีย
ครับผมของนี้มันดูเลยเราเนี่ยกันเริ่มต้นเลยใช่เริ่มต้นมาเริ่มต้นบอกว่าโคศกสนามกินเหล้ามาได้เขาเล่นเอาเต้าหู้เขาเสิร์ฟเขาก่อนเขาด่าเขาเอาเต้าหู้เขาปาท้องโกเขาเสิร์ฟแบบนี้โคศกกินเหล้ามาได้ด้วยภาวะของตับติดเชื้อนอกไปละกรรมแล้วฟื้นก็ได้อยู่นะยังเป็นคนเลยนะเสียกไปแสนฝ่ายแต่ดีมาแล้วแต่มาได้นะหมอมาถึงว่านี่อยากตายก็จริงเลยอย่ามาเอาอีซีเฮาเลยครับประกวดตายเหมือนแล้วไปชีวิตยังม่วนเลยน้ำหนักขึ้นวัน3 กิโล 4 กิโลบอกว่าเขาเปลี่ยนอย่างนี้นะเข้าขึ้นบ้านมาได้เตียวมาได้นอกขอแหมชงหงยาวในวัดเขาถ้าใครได้เปลี่ยนที่เต่าแล้วก็ถ้าใครได้เปลี่ยนตำนานแล้วก็โอเคจ้างสารมาได้1ครับวางจับบามาได้2เพชรและนามาได้3น้ำรัดอยู่ไปได้4แต่เดี๋ยวนี้ไปไผ่จ้างโคศกนี่ไม่ต้องกลัวเปลือกเหล้าแล้วเนี่ยไม่ได้กินละสัก2 ปีก็ต้องดีกันนะไม่กินไม่มาหองจำปาอยู่หมายเลข2โอเคมาน้ำรัดจ้างสารโอเคครับ4 ทีมงานในชุดที่2มาเรียบร้อยทีมงานดูแลเลยครับเรียบร้อยทีมงานโคตรดูแลกันเด้อโคตรดูแลเลยเอาดอกตั้งหน้าในภารกิจน้ำจะหูเอาดอกฮะมันเดี๋ยวไปซูนกันนะฟองจำปาจ๋าเอาหน้าไปตั้งถาดด้วยเนาะฟองจำปาเอาหน้าไปแหมน้อยฟองจำปาเอาละบอกเอาห้องหน้าขึ้นน้ำรัดก้นได้หน่อยไม่ไหนโคตรน้ำรัดได้แล้วเนาะมันเป็นคนได้นะครับพญาจ้างคนได้หรือยังเอาแน่ไปตั้งถาดหน่อยครับจ้างสารหน้าไปตั้งถาดหน่อยเอาปิ๊กหน่อยขืนมาเรียบร้อยก็จะปีกันครับทีมงานของจ้างสารก่อนขอบคุณครับโอ้โหกินเหล้ามาได้เขาเอาโปรตีนไปเขาจิ้มแล้วมาเป็นเบาหวานเนี่ยก็จึงวันมีในตัวที่4 พยาแล้วเอาโรตีมือแหมมาจ้างสารแหมกอมเอาแก้มเดี๋ยวเราดูกันด้วยโอเคเราจะปาครับเจ้าขุนคำไล่เชียร์เบเกนก่อนโอเคมันเป็นครับมันเป็นเอาผ่านน้ำลาดจ๋ามา
ผ่านเนาะบ้านน้ำลาดผ่านวังจำปาผ่านบ้านแป้นผ่านครับแป้นผ่านน้ำลาดผ่านโอเคกรรมการยกธงเขียวต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่2นะครับชุดที่2ในรอบที่3พญาจางสารวังจำปาเพชรล้านนาและทีมงานของคุณน้ำอินทนนท์กรรมการตัดสิน4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดราชจำปีครับเขตตำบลทุ่งสะโตกสันป่าตองเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของพญาช้างสารยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาติฟังเสียงครับต่อไปฟังทีมงานจากวัดวังจำปาครับทุ่งมากนุ่มเทศจอมตองเชียงใหม่ฟังทีมงานของเจ้าขุนคำยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาติฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านแป้นครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของเพชรล้านนายกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาติฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดน้ำรัดครับเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของคุณน้ำอินทนนท์ยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาติฟังเสียงเรียบร้อยซ้ายขวาขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในพร้อมลุยโอเคไปลากไปรอฟังผลคะแนนรอบนอกสนามต่อจากชุดนี้สู่ในชุดที่3ชุดที่3รับเกียรติจากทีมงานจากเหมืองชี่หลวงอยู่หมายเลข1ครับบ้านกองอยู่หมายเลข2พญาแดนเมืองอยู่ที่หมายเลข3หลักเข้าสู่สนามในชุดที่3ชุดที่2พักผ่อนก่อนเด้อเพชรยอดดอยเทพพิรุณจอมราชันล้อมป้าสร้างคะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนเพชร
ยอดดอยสีชุมได้38เทพพิรุณบ้านเส้งได้36จอมราชันสันต้นม่วงเหนือได้37ล้องป่าสางได้393837ร้องป่าสางเพชรยอดดอยจอมราชันสันต้นม่วงเหนือเดินทางต่อในรอบก่อนรองชนะเลิศ10ทีมงานในรอบหน้านะครับบ้านกองแดนเมืองโอเคเทียบในช่องสนามเรียบร้อยมาเรียบร้อยเมืองจี้ก่อนครับทีมงานของเมืองจี้หลวงก่อนพอให้เชาเด้อเมืองจี้พอให้เชาบ้านกองครับบ้านกองโยนมาพอโคตรโตยต่อยแดนครับโอเคโคตรแปลงเป็นแกนเลยก่อนบิ๊กมาเมืองจี้เห็นไหมก่อนเนาะโอเคเมืองจี้ผ่านบ้านกล้องครับครับผมผมว่าวันนี้ในชมรมเขายังบัดสุ่นบัดนุ่นกันเดี๋ยวว่าเขาถ่ายวิดีโอออกในชมรมรู้กูเตือโทรศัพท์หมดจะรู้จะฟังใครได้พ่องตกพ่องมันภาคเขาก็ดีภาค
ำนี่ขอถ่ายอีลงเขาถ่ายเอาไว้เพราะที่ผมได้ปากชะกาบอกโอเคบ้านกองผ่านแดนเมืองครับผ่านเนาะเอาละวายาแดนเมืองโคตรสะพานเรียบร้อยครับต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันไปฟังเดือดตัวต่อสู่การแข่งขันยกเดียวตัดสินชุดที่3ในรอบที่3เมืองจี้หลวงบ้านกองและทีมงานจากวัดดอยแดนกรรมการตัดสิน4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดเมืองจี้หลวงครับเขตตำบลเมืองจี้อำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของสิงห์รวงข้าวเจ้าพ่อหวานเย็นยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับแต่ก่อนบ้านต้องใจเย็นๆครับผมรับทราบคนดีปัญหาอยู่วันนี้ก็หมื่นไปเมื่อก่อนเนี่ยเจอเด้อนะของมันขึ้นถ้าไข่กุนรอเหมือนกับหมื่นไปเมื่อก่อนเนี่ยลงน้ำหนักมือมันคงไม่เอาจริงแล้วไม่เหนียวกระดังเราไม่จะมาเรียบร้อยเมืองจีหลวงครับจากวัดบ้านกล้องครับเขตตำบลปากบ่องป่าซางละพูนเมตตาฟังทีมงานของเจ้าป้อ VP94 บ้านกล้องยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข2เรามาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดดอยแดนครับวัดดอยแดนเขตอำเภอบ้านห้องละปูนเมตตาฟังทีมงานของพญาแดนเมืองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับญี่ปุ่นก็เสียเลยมันสีออกไปเลยป่ะเราปัดไว้กันเราปัดไว้ไปเลยสู่เจ้าไปฟังเดือดอย่าได้ฟังของแล้วมันพดก่อนกันมันยังแบบโพสเก้ากรรมสู่เขาโพสเดือดรอบไว้ฟังแล้วมันโพสเก้ากรรมก่อนกันขึ้นบอกขึ้นขึ้นเลยวงในขึ้นลุยกันไว้ทำมาละ
ชุดที่3สู่ชุดที่4นะครับชุดที่4ประกอบด้วยทีมงานของศรีมงคลครับสลีมงคลต้นพึ่งทีมงานของเจ้าพ่อผากล้องอยู่หมายเลข1ครับกฎจสารลำพูนอยู่หมายเลข2บันลังทองทีมงานจากวัดแท่นคำครับแท่นคำจอมทองเชียงใหม่อยู่หมายเลข3ทีมงานในชุดที่4ซึ่งจะเป็นชุดสุดท้ายในรอบที่3รอบนี้นะครับพญาช้างสารวังจำปาเพชรล้านนาขุนน้ำอินทนนท์คะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนขุนน้ำอินทนนท์น้ำรัดจอมทองเชียงใหม่ได้38เพชรล้านนาทีมงานจากวัดบ้านเป็นได้38เจ้าขุนคำวังจำปาได้37พญาช้างสารต้าจำปีได้4038พญาช้างสารเพชรล้านนาขุนน้ำอินทนนท์เดินทางต่อในรอบที่4นอกรอบรองชนะเลิศ10ทีมงานนะครับจะสารอยู่เกินกลางโอเคซ้ายเป็นทีมงานของศรีมงคลต้นพึ่งซ้ายเป็นศรีมงคลต้นพึ่งขวาสุดสดาเป็นทีมงานของแทนคำเนบอลเนอร์มาทีมงานของแทนคำอยู่ย้ายตำแหน่งครับบันลังทองแทนคำทีมงานจากจอมทองเชียงใหม่อยู่ที่หมายเลข3มาลงมาครับมาเจ้าพ่อพากล้องสลีมงคลต้นพึ่งศรีมงคลอยู่หมายเลข1โคตรจะสารแทนคำโอเคสู่ในช่องสนามเรียบร้อยทีมงานโคตรดูแลนะครับเมตตาทีมงานโคตรดูแลนึงโคตรดูแลเลยมาเรียบร้อยเอาเจ้าป่อมาเจ้าป่อผากล้องมือตีขึ้นโคตรฟังเจ้าป่อผากล้องเนื้อบอดื้อแต่หลับไปนกกระยิมหันดอกโคตรจะสารมาผ่านเนาะแทนคำครับแทนคำโยนเสียงโคตรก่อนแทนคำบอกโคตรด้วยโอเคปีกมาจะป่อผากล้องหนึ่งล้อมชี้แกว่งทองแล้วก็บอกว่ากองวานโคตรสารผ่านแท่นคำครับ
แป้งจะโอกาสแป้งจะรู้ว่าถึงว่าแป้งจะโอเคนะครับทีมยาก่อนแห่งคำโคตรผ่านเรียบร้อยกรรมการควบคุมสนามยกธงเขียวต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดที่4ชุดสุดท้ายในรอบที่3สลีมงคลต้นพึ่งคดจสารประสางน้อยแท่นคำทีมงานของบันลังทองกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านให้ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาทำฟังทีมงานจากวัดสลีมงคลต้นพึ่งเขตตำบลแม่แรงป่าซางลาพูนฟังทีมงานของเจ้าพ่อผาก้องยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดป่าสักน้อยครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของคดชสารลำพูนยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับจากวัดแท่นคำครับวัดแท่นคำเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ฟังทีมงานของบันลังทองแท่นคำยกเดียวตัดสินได้อยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับตัดสินในชุดสุดท้ายฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเทียบวงในพร้อมลุยโอเคลากไปเราฟังผลคะแนนรอบนอกก่อนนะครับเด้อชุดที่3เหมืองจีหลวงบ้านกล้องพญาแดนเมืองคะแนนท่านออกมาเรียบร้อยฟังคะแนนของท่านนะครับพญาแดนเมืองจากวัดดอยแดนได้38บ้านกล้องได้37เหมืองจีหลวงได้39
3938เมืองจี้หลวงพญาแดนเมืองเดินทางต่อนะครับรอบ10ทีมงานต่อในรอบนี้นะครับเจ้าป่อผากล้องคดจะสารแท่นคำ3ทีมงานในชุดที่4ชุดสุดท้ายฟังคะแนนของท่านนะครับเจ้าป่อผากล้องสลีมงคลต้นพึ่งใน37คดจะสาร39แท่นคำ38คดจะสารแท่นคำเดินทางต่อมา10ทีมงานในรอบก่อนรองชนะเลิศครับท่านทรงตัวแทนที่กรรมการเลยครับ10ทีมงานเพชรยอดดอยจอมราชาล้อมป่าสางพญาชาญสารเพชรล้านนาขุนน้ำอินทนนท์เมืองจี้หลวงดอยแดนโคตรสารแทนคำ10แกนมาเอาเลยครับจับเลยเพชรยอดดอยจับเลย2-3เพชรยอดดอยขุนน้ำครับ1-1 2-2พญาเจ้าสารเพชรล้านนาบ้านแป้ง3-3เมืองจี้ครับ1-4หมูจี้หลวงนี่มาเล็ก1เลยวันนี้วันเข้าโคตรจะสาร1-2แทนคำ2-1ครับแทนคำ2-1 1-3ทีมงานของร้องป่าซางจอมราชันพญาแดนเมืองขอตัวแทน1 คันครับมาจอมราชันมาเลยมาไปมาคณะเขาจะจับเขาจับเหลือ2แกนเนี่ยจับ1เหลือ1 3-1ครับจอมราชันนี่3-1เหลือ5เป็นของแดนเมืองพญาแดนเมืองดอยแดน3-2เนาะพญาแดนเมืองนี่3-2โอเคจะห้องมวยจบอ่ะห้องจบนะครับ28 19พอเราเอานั่นแหละผมไม่ได้เพื่อนกันได้เหรอได้3พวกไม่แรงกันนะแค่นอนต่างยาวรถหนักผู้ชีพเลยนะแล้วหมดแล้วเข้าไปละ3-4แกนเข้าไปละแอลตะกอบกัน
10 ทีมงานประกอบคู่การแข่งขันดังนี้นะครับชุดแรกทีมงานของคุณน้ำอินทนนท์อยู่หมายเลข1โคตรสารอยู่หมายเลข2ร้องปาสางหมายเลข3เมืองจีหลวงหมายเลข4นะครับชุดแรกชุดที่2เพ่นคำหมายเลข1พญาช้าง3หมายเลข2เพชรยอดดอยหมายเลข3ชุดที่3จอมราชันหมายเลข1พญาแดนเมืองหมายเลข2เพชรล้านนาอยู่หมายเลข3 4 ตัด 2 3 ตัด 2ผ่านรอบนี้สู่รอบรองชนะเลิศรอบหน้าเด้อ4เอา2 3เอา2เหลือ6แกนรอบหน้านะครับรับทราบตามนี้นะครับทุกทีมงานที่เข้ารอบ10ทีมงานรับทราบตามนี้ไปรอบนี้เขาจะตัด4 2นะครับ4เอาไว้2 3เอาไว้2จะเหลือกอง6แกนสู่รอบรองรอบหน้านะครับรอบหน้าจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะเด้อปะได้รถเล็กไม่เลยยากเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยก็ไม่ยากเลยว่ะได้มันเข้าด้วยกันมั้งน่ะเข้าซอยมันแบนประตูตัวมันแบนยอมเข้าไปอย่างนั้นเลยเดี๋ยวบอกเลย7 นาทีจะ6 โมงแล้วนะครับเป็นช่วงของแดนห่มลมตกนกน้อยเข้าหังคนมีสตังกินน้ำแดงกาลายไทยใส่น้ำแข็งเนาะโซดาเป็นจี้วัดไปหน่อยแต่มีหมอกมาหายบดีกินกลางวงเข้า3 กอง 30 บาทกันว่ามีแล้วก็นักถุงกิ้วจะเอาไปให้ลูกให้เมียที่บ้านอยู่อีนะอากินนะที่จะภาพแจกให้เดี๋ยวเจ้าพันเลยผลิตภัณฑ์ไหลดีกรีเนาะเหมือนว่าคอแข็งเหล้าขาวคอยาวเหล้านอกคอกระจอกใส่สบายดื่มโคกแต่ว่าคอสกปรกจดในกูยี่ห้อย้อนคอสกปรกนะนอนห้องยาเป็นเกินเดือนมาเทียมช่องสนามนำรัดพดสารร้องฟ้าสางเมืองที่หลวงไม่ไหนมาเอาละสิงห์หลวงข่าวเจ้าพ่อหวานเย็นยกย้ายของท่านเทียมช่องสนามอยู่ที่หมายเลข 4ครับคุณไปเจาะลึกเรื่องหลังแรงบันดาลใจอยู่ที่หมายเลข 4คือลูกธนูค่ะมันจะไปข้างหน้าอย่างเดียวอุปสรรคอะไรยังไงมันก็จะไปทิศทางที่เราบังคับให้มันไปตัวพ่อเองท้ายของวัยที่จะยิงธนูแล้วคือทิ้งเลยเลยมาสร้างลูกแทนและความมุ่งมั่นของนักกีฬาไทยมันทั้งท้อทั้งเจ็บก็ยังไม่ยอมคือมันมาเกินครึ่งทางแล้วมันก็ต้องไปต่อที่พร้อมเติมพลังฝันก้าวไปสู่การเป็นฮีโร่ระดับประเทศ
อาทิตย์เวลา 19:30 น.ทางช่อง Sport Genมาเรียบร้อยน้ำรัดมาเลยศาลาว่าได้อ่านกันศาลาว่าน้ำลาดแห่งกองผ่านนอน้ำลาดผ่านโคตรจะสารมาโคตรจะสารพอโคตรบ้านร้องครับบ้านร้องแห่งกองโคตรบ้านร้องว่าได้พอโคตรเด้อเมืองจี้ครับเมืองจี้หลวงเมืองจี้ร้อยเช้าเด้อปิกมาที่โคตรจะสารแห่งบอมเขายิงมาผ่านแล้วจ้ะน้ำลาดแห่งบอมโคตรแบบเอาแห่งบอมแล้ววะอันแบบมืดก่อปอมืดก่อมป้อนะบ่โคตรจะสารผ่านครับมันร้องครับร้องกว่าซางอย่ามาขอยูชิบอกไฟก็เปิดนิดเดียวโอเคเนาะเอาละโอเคให้ชาวสังพันธ์ครับโคตรพันเรียบร้อยธงเขียวขึ้นเรียบร้อยครับต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันในชุดแรกนะครับชุดแรกในรอบก่อนรองชนะเลิศรอบนี้ตัดสินอยู่ที่4เอา2 4เอา2 3เอา2ยกเดียวตัดสินกรรมการ4ท่านพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจังหวัดน้ำรัดครับวัดน้ำรัดเขตจอมทองเชียงใหม่ฟังทีมงานของคุณน้ำอินทนนท์ยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับจากวัดป่าสางน้อยครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของโคชสารลำพูนยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับมันเป็นคุยอะไรวะต้องไปโขมั้ง
ครับเขตอำเภอป่าซางลำพูนฟังทีมงานของอินซีเล็กล้อมป่าซางยกเดียวตัดสินและอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับวัดเมืองจี้หลวงครับวัดเมืองจี้หลวงเทศตำบลเมืองจี้อำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของสิงห์ดวงข้าวเจ้าพ่อหวานเย็นยกเดียวตัดสินอยู่ที่หมายเลข4ครับรอมาตีฟังเสียงฟังเมืองจี้ไปฟังเดือดแต่เดือดฟังก่อนตัดสิน4เอา2ซ้ายขวาขึ้นครับซ้ายขวาขึ้นเลยลุยปกติเลยมันเหลียวกว่าเนี่ยโอเคไปลากพักผ่อนเราฟังผลคะแนนสกรรมนะครับเด้อต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่2ครับชุดที่2ประกอบด้วยทีมยาของแท่นคำอยู่หมายเลข1ครับแท่นคำหมายเลข1พญาช้างสารอยู่หมายเลข2เพชรยอดดอยสีชุมอยู่ที่หมายเลข3นะครับ3ทีมงานในชุดที่2ถ้าอยากได้เข้าเลยนะMm-hmm.
ชรยอดดอยจะหมายเลข3ครับทีมงานของพญาจ้างสารเที่ยวช่องสนานอยู่เครื่องกลางเลยพญาจ้างสารทีมงานจากวัดตาจำปีเขตตำบลทุ่งสะโตกสันปะตองเจียงใหม่มาเก็บเครื่องกลางช่องสนามหมายเลข1ทีมงานของแท่นคำโอเคเรียบร้อยเพชรยอดดอยทีมงานจากวัดศรีชุมอยู่ที่หมายเลข3เรียบร้อยนะครับทีมงานโค้ชอยู่ในก้นกล่องวอเดอร์เพชรยอดดอยขยับกองท่านทีมงานพญาจ้างนะครับทีมงานพญาจ้างสารเลยได้หรอคนกองเขาอยู่เอียงมาตรงที่เขาไม่เคยตานะเขาเลยอยู่เกินกลางเลยเขาพอสะดุ้งเขาไม่ได้ใครลุกหล่น
ขันครับในชุดแรกครับชุดแรกในรอบรองชนะเลิศยกเดียวตัดสินกรรมการทั้ง4ท่านพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดแท่นคำครับแท่นคำจอมตองเจียงใหม่ฟังทีมงานของบันลังทองแท่นคำยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข 1พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านล้อมครับเขตตำบลป่าซางอำเภอป่าซางลำพูนเมตตาฟังทีมงานของอินซีเล็กล้อมป่าซางยกเดียวตัดสินนั้นอยู่ที่หมายเลข 2เรามาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านแป้นครับเขตตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของเพชรล้านนายกเดียวตัดสินนั้นอยู่ที่หมายเลข 3พร้อมมาตีฟังเสียงครับเดือดแล้วกองเนี่ยแบบโป้นเจ้ากรรมเดือดสุขเขาพอเดือดท่าต่อไปกรรมการตัดสินยากนะคือตัดสินเสียงแล้วมันไม่ใช่หันนะเฮ้ยเอาขึ้นบอกขึ้นเลยสายบอกขึ้นลุยโอเคมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนเข้ารอบตกรอบด้วยกรรมการ4ท่านซ้ายมือผมเนี่ยเลยมาต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่2ครับชุดที่2ประกอบด้วยทีมงานของพญาเดนเมืองครับพญาเดนเมืองทีมงานจากดอยแดนอยู่หมายเลข 1ครับพญาเจ้าสารวัดตาจันปีอยู่หมายเลข 2พจสารลำพูนป่าสางน้อยอยู่หมายเลข 3นะครับ3ทีมงานในชุดที่2เรียบร้อยท่านเข้าสนามชุดแรกพักผ่อนรอฟังผลคะแนนแป๊บเดียวว่าวันนี้ใครจะมีโอกาสเดินทางข้ามไปจากรอบนี้เนี่ยสู่รอบชิงชนะเลิศในรอบหน้านะครับเ
อพุทธศาสตร์หมายเลข3เกินกลางเป็นพญาช้างสารช้างโจรช้างละปูนก็ช้างเชียงใหม่มั้งโคตรศาสตร์อยู่หมายเลข3อันนี้เป็นช้างละปูนพญาช้างสารทีมงานจากวัดตาจำปีเป็นช้างเชียงใหม่มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราทีมงานของพญาช้างสารก่อนมาเอาละพญาช้างสารทีมงานจากวัดตาจำปีลำเลียงของสู่ในช่องสนามอยู่ที่หมายเลข2เลยพ่อเด้ออยู่ที่หมายเลข2ของสู่ช่องสนามหมายเลข1ทีมงานจากวัดดอยแดนนะครับพญาแดนเมืองโอเคเพิ่นพร้อมแล้วนะครับเด้อพร้อมลงสู่สนามตอนนี้เราเดินทางมาสู่ในชุดที่2ชุดสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศนะครับรอบรองชนะเลิศในชุดสุดท้ายรอบรองเข้าไปได้ครับบอกพูดอย่าเอาไปทางไหนผมมาแข่งบอกไฟเอาโคตรสารนี่ไปได้ครับนะอ๋อเขาจะลงบอกไฟเรียบร้อยทีมงานดูแลก้นกองก่อนเด้อทีมงานโคตรดูแลก้นกองก่อนนะครับไล่ปรับก้นกองก่อนมาเรียบร้อยดอยแดนก่อนครับพญาแดนเมืองดอยแดนมาก่อนดอยแดนท่านนายกท่านนายพี่ดอกสวัสดีครับท่านนายกป๊อปเจอท่านนายพี่ท่านนายกป๊อปเจอท่านนายพี่สวัสดีครับสวัสดีท่านนายกว่าเป็นของไผ่นะไม่ดูนะช้างเนาะพญาช้างสารปอนี่แดนเมืองของไผ่เป็นตาไผ่โต๊ะมาเอาดื้อก็จับกันทีมงานโดยสเก็ตเป็นตาถ้าโต๊ะมาเอาดื้อครับท่านนายกปีนี้ไม่ได้ไปรับใจงานลอยกระทงใช่ไหมเขารับงานจัดดีงานข่าวดำเข้าให้จ่อยไม่ได้ไปใช่ไหมครับผมมาเดินเมืองกันครับดอยเดินทำกำแปลงกันเนาะพอคนเด้อช้างผ่านน้อยบอลเนาะผ่านเลยเนาะโคตรสารผ่านหรือยังโคตรสารตีมาโอเคเนาะโคตรสารผ่านเหลือแดนเมืองครับเหลือแดนเมืองแค่เดียวพูดหน่อยเลยนะ
เนาะแห่งกรรมโคจรศาสตร์แห่งกรรมพอแล้วเนาะเอาตั้งหน้าพอตั้งหลังสร้างตีเอาละเฮ้ยไปด้วยกันจัดดีนะมึงเจ้าก็จะตีก็มาเจ็บแขนนะสู่การแข่งขันมันตีไม่ให้เจ็บแขนสู่การแข่งขันยกเดียวตัดสินชุดที่2ชุดสุดท้ายรอบรองชนะเลิศกรรมการตัดสินทั้ง4ท่านแค่ยกเดียวพร้อมจากซ้ายไปขวาฟังทีมงานจากวัดดอยแดนครับวัดดอยแดนเขตบ้านหงลำพูนฟังทีมงานของพญาแดนเมืองยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีภาษีครับฟังทีมงานจากวัดท่าจำปีครับเขตตำบลทุ่งสะโตกสันป่าตองเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของพญาช้างสารยกเดียวตัดสินท่านอยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับป่าสางน้อยครับป่าสางน้อยเขตอำเภอเมืองลำพูนฟังทีมงานของโคชสารลำพูนยกเดียวตัดสินกันอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับเอาขึ้นบอกขึ้นเลยเอาโยกเอาพอแล้วเปล่าเอามาสู่เขาว่าได้บอกรอคำเดียวด้วยรอผลคะแนนแป๊บเดียวแทนคำร้องป่าสางเพชรล้านนาชุดไร่ฟังคะแนนนะครับดื้อบัลลังก์ทองแทนคำจอมตองเชียงใหม่ใน37ร้องป่าสาง38เพชรล้านนา393839เพชรล้านนาร้องป่าสางเดินทางต่อรอบชิงชนะเลิศสู่รอบชิงนี่พิษบับพุทธจืนแล้วแพ้ขีนได้เลยถ้าตกรอบรองนี่ก็ซ่อมหน่อยเดี๋ยวไม่ไหนพ่อหลวงจะซ่อมได้หรือฮะมาอันที่ตกรอบรองเอาตัวแทนมาครับพ่อหลวงจะซ่อมมือ300มาถ้าเราอันที่ตกรอบรองพ่อหลวงจะซ่อมมือเห็นยางละแคนเนาะพ่อหลวงจะซ่อมมือ300มาพ่อหลวงจะซ่อมมือ300ไปทีมงานของเทศข้ามมาตัวแทนรับมอบกันหนึ่ง
น่อยได้เรากลมนานๆได้ครับนี่ได้ตามนี่ก็มาดีๆอย่าเพิ่งอย่าฝูงมากอย่ามาใส่หน้ากากมันยังหนักแล้วก็มาโจกปืนยิงเนี่ยแล้วเขาจะหูว่าไปไผ่ก่อนนะมันยังยุ่งเนี่ยท่านครับพญาแดนเมืองพญาช้างสารโคตรสารฟังโคตรสาร37แดนเมือง38ช้างสาร39 3839แดนเมืองช้างสารสู่รอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวรอแป๊บเดียวทีมงานของโคตรสารตัวแทนรับมอบเลยตัวแทนรับมอบรางวัลพิเศษเพิ่มเติม300พอลงยืมเป็นน้ำใจเป็นสินน้ำใจรอบรองครับตัวแทนจับเลยตัวแทนจับเลยช้างสารได้หมายเลข1ร้องป่าสร้าง3เอาเห็นมาเหลือเพชรล้านนาครับพญาเดนเมืองมา2เนาะ2ฉะนั้นเพชรล้านนาได้4นะครับหมายเลข4รอบชิงชนะเลิศพญาช้างสารอยู่หมายเลข1พญาแดนเมืองอยู่หมายเลข2ร้องป่าสร้างหมายเลข3เพชรล้านนาบ้านแป้นอยู่หมายเลข4นะครับ4ทีมงานมายกเดียวเนอะยกเดียวตัดเลยนะครับยกเดียวตัดสินแบบมีการซับจ้องรอบชิงก็ยกเดียวเลยยกเดียวปล่อยเลยมาเรียบร้อยเข้าเลยครับสุดท้ายแล้วเข้าใจต่อจากนี้ไปก็มูขี้เฝ้าจะเอาต่อแล้วเร็วมูหนังแห้งมูไม้แห้งนี่ยังจุดเนี้ยต่อจากนี้ไปจะเป็นมูขี้เฝ้าต่อเด้อมูขี้เฝ้าบล็อกไฟจะต่อนี่ละนี่เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ4ทีมงานสุดท้ายในวันนี้ซึ่งในวันนี้เราจะชิงเงินรางวัลที่1วันนี้ 5,000 บาทนะครับ5,000 4,000 3,000 2,500ซึ่งรางวัลที่1ในวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากท่านสจ.ยงยุทธยาวิชัยนะครับท่านสจ.ยงยุทธยาวิชัยที่การสนับสนุนว่าที่ท่านผู้สมัครสสนะครับเขตเจ้านะครับเขตอำเภอดอยล่อนะครับจังหวัดตองจอมตองเรานะครับเดี๋ยวสักการท่านคงจะเดินทางมาร่วมงานต่อเจ้าท่านก็มาแล้วนะครับมาร่วมเปิดงานนะครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆเดี๋ยวท่านคงจะมาแห่งครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านสจ.ยงยุทธยาวิชัยวันนี้คือการสนับสนุนในรางวัลที่1วันนี้นะครับที่1วันนี้ 5,000 บาทกราบขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพนะครับขอบคุณท่านนายกผมได้เนาะ180 วันเนาะเขาจะเซลนายกหลายเนอะก่อนว่าอยู่ในม่วง180 วันเป็นเหตุยุ่งเขามาอาเทพเขาไปนี่ยุ่งแน่180 วันนี่แหละโคตรเจ้าของมันอู้นี่เกิดกับ
มาเทียบช่องเรียบร้อย4ทีมงานสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศมาเรียบร้อยดูแลเลยครับทีมงานดูแลเลยต่อคนกล่องได้ตีหน้าทีมงานไหนจะไปแงมช้างสารได้หรือยังคนกล่องให้บอลเรียบร้อยทีมงานของช้างสารก่อนครับพยาช้างสารให้โค้ดก่อนนะครับโค้ดไหลก่อนดอยแดนไม่บอกวันนี้เดี๋ยวพอหาคนตีบาหันแล้วนะไปเลยก็ได้ค่ะขอให้จ้างชานตีแล้วแกดื้อมันตีทับไปฮะจ้างชานแถมกล้ามแกดื้อไม่ตีเด้อเอาโคตรบนประพานเด้อนะโอเคเนาะแดนเมืองครับพญาแดนเมืองพอโคตรเด้อมาร้องครับร้องประสานบันเป็นครับบันเป็นโอเคบันเป็นผ่านเดี๋ยวเหลือบ้านร้องกับพญาแดนเมืองครับโอเคแดนเมืองผ่านร้องประสานแห่งคำครับเดี๋ยวคือโคตรแปลงก่อนเด้อครับเดี๋ยวมาตันอยากกับมาจ้องตัวโคโซข้ามปีแน่เอาเยอะเด้อมาเด้อปีหน้าจัดใหญ่แบบนี้ให้รับรองละโอเคเนาะโอเคร้องภาษาผ่านบ้านแป้นผ่านเนาะเอาละธงแดงขึ้นเรียบร้อยต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศยกเดียวเท่านั้นยกเดียวตัดสิน1 2 3 4เลยนะครับยกเดียวตัดสิน1 2 3 4จากซ้ายไปขวากรรมการตัดสินทั้ง4ท่านพร้อมฟังทีมงานจากวัดตาจำปีครับเขตตำบลทุ่งสะโตกสันป่าตองเชียงใหม่เมตตาฟังทีมงานของพญาช้างสารยกเดียวตัดสินรอบชิงชนะเลิศกันอยู่ที่หมายเลข1พร้อมมาตีฟังเสียงครับ
งทีมงานจากวัดดอยแดนครับวัดดอยแดนเขตอำเภอบ้านฮงละพูนเมตตาฟังทีมงานของพญาแดนเมืองยกเดียวตัดสินในรอบชิงชนะเลิศท่านอยู่ที่หมายเลข2พร้อมมาตีฟังเสียงครับจากวัดบ้านล้อมครับวัดบ้านล้อมเขตตำบลป่าซางอำเภอป่าซางลำพูนเมตตาฟังทีมงานของอินซีเล็กล้อมป่าซางยกเดียวตัดสินรอบชิงชนะเลิศท่านอยู่ที่หมายเลข3พร้อมมาตีฟังเสียงครับฟังทีมงานจากวัดบ้านเป็นครับเขตตำบลบ้านเป็นอำเภอเมืองลำพูนเมตตาฟังทีมงานของเพชรล้านนายกเดียวตัดสินก็อยู่ที่หมายเลข4ครับพร้อมมาตีฟังเสียงเดี๋ยวจะไปตีบ้านเป็นแค่เดียวเรียบร้อยขึ้นเลยลุยใช่แล้วใจโอเคถ้าทุกคนสมหวังกับความรักแล้วจะเปิดเพลงอกหักให้ใครฟังมีผู้สมหวังย่อมมีผู้ผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันเนาะผู้สมหวังมาก็ยิ้มม่วนไข้หัวกินเหล้าลำไปอันผู้ที่มันผิดหวังสมหวังก็กิน35ตัวก็ให้ไปตัวนั้นเอามาว่ากันนะครับเอามาว่ากันวันนี้ในนามของเจ้าภาพในนามของพี่น้องสถาบันปากทางเจริญเขตอำเภอดอยหล่อก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทีมงานของหลวงพ่อทุกท่านเด้อทั้งหมดวันนี้26ทีมงานนะครับ26ทีมงาน26คณะ26ค่ายที่
ที่มาร่วมการร่วมงานนะครับงานส่งน้ำพระธาตุนะครับพระบรมธาตุเจ้าเจดีย์สมปรารถนาในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพวันนี้ในด้านของการตัดสินก็ดีในด้านของการต้อนรับก็ดีถ้อยคำอู้วาจาของตนตัวเข้ากับผมก็ดีวันนี้มันผิดพลาดด้วยประการใดขอต้องขอการสุมาอภัยกับพี่กับน้องไว้โดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินนะครับบทผมมองว่ากรรมการตัดสินทั้ง4ท่านเนี่ยจะให้มันถูกใจพี่น้องถึงหมดสนามมันเป็นไปไม่ได้อันที่เข้ารอบได้รางวัลของว่ากรรมการดีอันที่ตกรอบมาก่อนเจ้าจุ่มห้องดาห้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เหมือนเพื่อนว่าจับใจแห้งอย่ามาแดงใจกาจับใจครูบาบ่เบิ่งใจพระน้อยจับใจได้ร้อยบ่ถูกใจได้บันจับใจกำนันบ่ถูกใจแก่บ้านจับใจคนขี้ขานบ่ถูกใจคนมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยวันนี้ที่ท่านได้อยู่ในกฎระเบียบและกติกาเราจะปะกันใหม่ในวันที่14นะครับ14ที่วัดศรีมงคลต้นพึ่งเพื่อน16แกนตามรายชื่อนะครับอย่าพูดว่าอย่าบอกไฟเขาเด็กอะพูดว่าอย่าบอกไฟเขาอ๋อกะบอกไฟคุบไปทางหน้าของคนดื้อระวังแป๊บน้ำนะครับเจ้าหน้าที่ไม่พอเข้าไปหรอกมันมีไหนแป๊บน้ำเดินที่ไหนอย่างไรกันก็เดี๋ยวพอรอแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวรอผลคะแนนแป๊บเดียวนะครับว่าใครจะมีโอกาสได้1 2 3 4แต่ที่แน่ๆที่4แกนอยู่รอบชิง1พุทธหรือล่ะวันนี้เราขอบคุณพอทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับมาฟังคะแนนรอบชิงชนะเลิศพญาช้างสารพญาแดงเมืองร้องป่าสังเพชรล้านนาฟังนะครับเพชรล้านนาบ้านเป้ง38แดนเมือง36ร้องป่าสัง37พญาช้างสาร39สุขอยังมาเดือดแค่เดือดว่ะ39ที่1เป็นของช้างสาร38ที่2เป็นของเพชรล้านนา37ที่3เป็นของร้องปราซาง36ที่4เป็นของพญาแดนเมืองนะครับ4ทีมงานในรอบทีมงานที่จะรับเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลทั้ง4ทีมงานเอาตัวแทนมาอยู่ตั้งหน้าไปเด้อ4ทีมงานยืนอยู่ตั้งหน้านะครับเอาตัวแทนจะได้รับมอบก็ได้ทุกปีวายกล้องนะพี่วายกล้องนะวายกล้องถ่ายตอนที่ผมจะรับรางวัลท่านอย่าไปถ่ายหน้าคนชกมันครับหน้ากองไหนอันนี้ค่ะพุ้นมาสนุนนะบอกไฟจะลงแล้วไหนบอกไฟของมาพุ้นแล้วครับเขาพุ้นบอกไฟแล้วเนี่ยเดินถ่ายมอบเนี่ยเรียนเชิญท่านสจครับท่านสจธาดาพรหมเสนใจครับจะได้เป็นคือเกียรติเป็นผู้มอบทั้ง4รางวัลเลยนะครับพระหลวงทั้ง4รางวัลเลยนะครับเป็นเชิญท่านสจครับวันนี้ท่านนายกป๊อปนั่งมาได้เนี่ยวันนี้มีสิทธิ์ได้ดิน เขาอยู่ในห่วง180 วันก่อนการเลือกตั้งเขาอย่างมาได้กินเหล้าพอเขาอย่างนี้วันนี้เหล้าก่อนเลี้ยงเขามาได้วันนี้มาแอบเขากินแฟนเนาะวันนี้บัตรได้เลี้ยงออกมาได้นะมากินของฟรีนะมั้งเนี่ยก็ในการเขาโคตรเดียวจ้างเด้อโดนใบแดงกันได้กันเอาที่4ก่อนครับรางวัลที่4ครับเดี๋ยวเราท่านสจแป๊บเดียวครับเรียนเชิญท่านสจธาดาพรหมเสนครับมอบรางวัลที่4ก่อนครับรางวัลที่4ท่านจะได้รับเงินสดจำนวน 2,500 บาทพร้อมด้วยรางวัลนะครับรางวัลที่4เอาตุ๊กปี้เอากล้องไปไหนเดี๋ยวท่านสจมอบเด้อรางวัลที่4ทีมงานของพญาแดนเมืองครับพญาแดนเมืองจากวัดดอยแดนเทศอำเภอบ้านห้องละปูนรับรางวัลที่4ครับรางวัลที่4ครับผมรางวัลที่3ทีมงานของร้องป่าสังครับทีมงานของร้องป่าสังมาทีมงานของร้องป่าสังอินซีเล็กร้องป่าสังนะครับรางวัลที่3ท่านจะได้รับเงินสด 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับ
โอเคมอบเลยครับรางวัลที่2ครับต่อจากนี้ไปมอบรางวัลที่2ทีมงานจากวัดบ้านแป้นครับทีมงานของเพชรล้านนาบ้านแป้นครับมอบรางวัลที่2ครับรางวัลที่2รางวัลที่2ท่านจะได้รับเงินสด 4,000 บาทพร้อมด้วยรางวัลนะครับทีมงานของบ้านแป้นครับขอบคุณครับต่อไปรางวัลที่1ทีมงานจากวัดตาจำปีครับทีมงานของพญาช้างสารรับมอบรางวัลที่1ท่านจะได้รับเงินสด 5,000 บาทนะครับพร้อมกับถ้วยรางวัลนะครับโอเคทั้ง4รางวัลมอบไปที่เรียบร้อยกราบขอบพระคุณท่านสจ.เนอร์ท่านสจ.ธาดาพรหมเสนใจครับที่ได้คือเกียรติเป็นผู้มอบเงินรางวัลและถ้วยรางวัลในวันนี้กราบขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพนะครับและก่อนที่เฮาลืมมาได้ขอบคุณท่านสจ.ยงยุทธเลยนะครับท่านสจ.ยงยุทธยาวิชัยนะครับท่านได้มาเปิดงานตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ท่านได้คือการสนับสนุนเงินรางวัลที่1วันนี้ 5,000 บาทกราบขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพนะครับเนาะเจอท่านพ่อหลวงได้อู้สักหน่อยเนาะเดี๋ยวเจอท่านพ่อหลวงได้ขอบคุณกับพี่น้องของหลวงของเขาสักน้อยนะครับก่อนที่เขาจะได้ปิดงานวันนี้นะครับครับผมในนามผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องขอบคุณนะครับชมรมกองหลวงทั้งเชียงใหม่ละปูนและก็แม่แจ่มนะครับที่ได้มาร่วมงานประเพณีส่งน้ำในครั้งนี้นะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับคงจะเป็นวันที่11เหมือนเดิมนะครับเอาจะจัดขึ้นมันใหญ่กว่านี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับชมรมกองหลวงทุกท่านทุกคณะนะครับขอท่านเดินทางนะครับสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับต่อจากนี้ไปมอบให้ทีมงานเฝ้าต่อเนอะทีมงานที่เฝ้าเอาต่อเลยต่อไปแต่โอนไม้ให้โคชกตั้งที่เฝ้าบอกไฟต่อมูหนังแห้งไม้แห้งออกมาขจายลากกองออกมาขจายโว้ยมูหนังแห้งไม้แห้งออกมาเลยก็เดี๋ยวมูเฝ้าบ่จะเอาแล้วหนังแห้งไม้แห้งออกมาก่อนคือมูขี้เฝ้าจะเอาต่อนี่ล่ะขจายโว้ยก็ว่าสุเขาเอาของเข้าใกล้ออกมาความผ้าก้นของสุเขามีเนอะเป็นหูตัวโบราณบาดหมดลากออกมาลากออกมาทีมงานมูหนังแห้งไม้แห้งออกมาก่อนมูขี้เฝ้าจะเอาต่อละมูขี้เฝ้านี่พวกมาดึงเที่ยงคืนกับบ่ายโมงวะไม่ยังขอทุกปีแบ่งมาด้านนั้นเลยปนดึกปนดื่น
โดนสองสำหรับกองนะครับออกคือเสียงเด้อหาทางออกข้างๆนะครับโดนบอกไปโต๊ะใส่นี้กองเป็นหอยหมดเด้อพี่น้องสลากก่อนทยอยออกช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าจูนออกยากละครับทยอยออกเสียงทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดทั่วโลกพร้อมเรามาลงเส้นในเด้อเดี๋ยวนี้ก็มีมันทุกเม็ดนะครับแม่เล็กลำปางลึก2มาลงเส้นแล้วนะครับกันละเป็นต้นและก็อำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนทุกท่านบริษัททั้งหลายวันนี้รายการธรรมทัศน์ของวัดพระธาตุสุเทพออกอากาศทางสถานีวิทยุวคทศจังหวัดเชียงใหม่มีร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยายเป็นประจำทุกวันเวลา 7:30 นาทีถึง 8 นาฬิกาวันนี้ก็บันทึกเสียงล่วงหน้ามา1 วันจากวัดดอยสัพพัญญูตำบลแม่วางอำเภอตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานีและอาตมาภาพพระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยายเป็นประจำทุกวันเวลา 7:30 นาทีถึง 8 นาฬิกาวันนี้ก็บันทึกเสียงล่วงหน้ามา1 วันจากวัดดอยสัพพัญญูตำบลแม่วางอำเภอตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพพัฒนาเพลในโครงการอบรมบาลีก่อนสอบวันนี้วัดพระธาตุสีจอมทองโดยพระเดชพระคุณสุวรรณเมธีหรือหลวงพ่อพระมหาในนามของโรงเรียนปริยัติอาจารย์ใหญ่พระครูประหลัดลืมชื่อไป เป็นเจ้าภาพทั้งครูทั้งนักเรียนโรงเรียนพระธาตุสีจอมทองนักเรียนแม่ชีนักเรียนโรงเรียนนักเรียนส่วนมีพอเรียนทำ7 ผู้หนึ่งแม่ชีโอ้วัดพระธาตุสีจอมทองนี่เก่งมีพระมหาปรริญญา9 ประโยค9 รูปที่สอบได้ในสำนักเรียนชานนท์หรือยังไงราชานนท์เนี่ยสักอย่างหนึ่งนะวันนี้ก็มาอยู่วัดพระธาตุสีจอมทองเหมือนกันเรียนทำ9 ประโยคนะอาจารย์พระมหาคัมภีร์ก็
อยู่วัดพระธาตุสีจอมทองเหมือนกันเรียนทำ9 ประโยคยังเหลืออยู่วัดพระธาตุสีจอมทองตอนนี้7 รูปที่สอบได้แล้วนะก็เรียนทำ9 ประโยควันนี้เป็นเจ้าภาพทั้งหมดเลยทั้งที่อยู่พัฒนาหารอย่างดีอันนี้นะทั้งแม่ครัวแม่ครัว1 คันรถไอศครีม1 คันรถที่มาเนี่ยนะเหมาหมดในนามของวัดนั่งฉันอยู่ทุกวันนึงลืมชื่อวันนี้ลืมชื่อไปรัชมุนีไม่อยู่ไปโรงพยาบาลสุวรรณเมธีวันนี้หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชรัชเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสีจอมทองพูดในนามของเจ้าคณะรองเจ้าคณะจังหวัดอาจารย์ประจักษ์ก็ไม่อยู่สุตตกิจจาภิรมย์เจ้าอาวาสรักษาการเจ้าคณะอำเภอในนามของเจ้าของโครงการเจ้าของวัดเจ้าของโครงการเป็นชั่วโมงลงไม่ได้ไม่มีที่ลงฉันยังอิ่มหนำสำราญเป็นกันเองละเนนนักเรียนที่มาอบรมนี่แหละเป็นเจ้าภาพกันเองในนามอาจารย์มหาวามหาบอยศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อเจ้าคุณสุวรรณสู่เนื้อหาสาระของธรรมะกันเลยเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วไม่จบสักทีเนี่ยยมุกปฏิหารนี่นะยมุกปฏิหารนี่ไม่จบสักทีพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงสักทีวันนี้แสดงละพระโมคคัลลาขอทำปาฏิหาริย์แทนพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้เวลามีสลาบอกไฟมาลงเส้น40 กว่าแล้วนะครับไอ้ที่ยังไม่ได้มาลงกรรมดื้อก็เดี๋ยวเราจะได้ถึงเวลาได้จับฉลากปกติเอาฝั่งเกือบกันจะแล้วกันแล้วเนาะวันนี้ก็ติดกับกล่องก็เสร็จสัดเรียบร้อยไปละถ้าเป็นสมัยตะก่อนยังหมดแล้วตัวนึงจะเวียนกันไปเวียนกันมาประเดี๋ยวมันเอากรรมเดียวนะครับ
10 ปลายเลยเด้อแต่ก็มีมันทุกเม็ดนะครับมาเล็กลำปาง12มันตึง12ดาวทอง12ปุ่มปุยดอนฟ้าลูกเจ้าแม่จามติวีน้องไม้เราป่วย1เอราวันนะน้องไม้เราป่วย2สอนเพชร12สหายหมื่นจอกเนาะจอกเดียวกับเพราะว่าเมาแอนเอาถึง10,000 จอกก่อนนะระฆังทอง1 2 3 4มะแรงเพลิง1 2 3 4 5สกายแลบดูสมัยยุคสมัยถ้าเป็นละออนสมัยก้อนนั่นแหละปี24กันสกายแลบเนี่ยเพชรไม่วาง12เก้านำชัย12สิงห์ดำละปูน12จันฉายต่อพยักวันเฮง12ขุนพลเวียงคองซิดไฟแสนเต๋าแม่แอบยายดายังมาอยู่ปุ่มไม้เพิง12ละออนหลังวังบวกค้าง1 2 3วัยรุ่นมูดำ1 2 3ไผ่ตรง12ป่าจันนะครับ
ว่าคนพึงกล่าวคำเป็นที่พอใจเท่านั้นไม่พึงกล่าวคำไม่เป็นที่พอใจในการไหนๆว่างั้นนะเมื่อพราหมณ์กล่าวคำเป็นที่พอใจอยู่ได้เงินมหาศาลเลยนะก็เลยดีอกดีมาบ้านนี้มาถึงตรงนี้นะวันนี้ก็ผู้องค์ตรัสแสดงธรรมเสร็จแล้วก็สู่จงกรมแก้วเมื่อวานนี้ข้างหน้ามีบริษัทประมาณ12 โยชน์หลัง12 โยชน์ข้างซ้าย24 โยชน์โอ้โหพระอุทิศพระก็ทรงทำยมกปาฏิหาริย์ท่ามกลางบริษัทยมกปาฏิหาริย์นั้นพึงทราบดังนี้ญาณในยมกปาฏิหาริย์ถาคตเป็นไฉนในญาณนี้พระตถาคตทรงทำปาฏิหาริย์ไม่ทั่วไปด้วยพวกสาวกสำหรับพระองค์เองดอกไม้พวงนี้เขาผูกไว้ห้อยไว้เพื่อพระตถาคตเท่านั้นว่างั้นออกแต่พระกายเบื้องล่างคือล่างเบื้องบนก็คือเบื้องบนนี่ร่างกายส่วนบนนี่ส่วนล่างนี่ตั้งแต่ขานี่ลงไปปรากฏว่าน้ำร้อนท่อไฟเป็นไฟพุ่งออกเป็นไฟพุ่งออกเลยแล้วก็สายน้ำก็คันลานะขอทำปาฏิหาริย์แทนพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่แล้วก็ตรัสว่าตรัสคาถานี่โพนันทวิสารนั่นเป็นโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้านี่แหละนั่นเป็นโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้านี่แหละสมัยเป็นพระโพธิบำเพ็ญบารมีสินค้าของพราหมณ์ไปขายจนได้เงินเพราะกำลังแรงแข่งขันของโคนันทพิสารเนี่ยคนอื่นโคตัวอื่นทำไม่ได้ขณะที่ก้าวขาไปเหยียบเนี่ยนะนี่เริ่มแรกท่อไฟออกแต่พระวรกายเบื้องสายน้ำออกแต่พระกายเบื้องล่างคือล่างเบื้องบนก็คือเบื้องบนนี่บนส่วนบนนี่ร่างกายส่วนบนนี่ส่วนล่างนี่ตั้งแต่ขานี่ลงไปปรากฏว่าน้ำร้อนพวกเดียรถีทั้งหลายที่เตรียมจะเผาวัดนี่ก็แย่ตกลงไปถูกใส่พวกเดียรถีพวกคิดไม่ดีไม่ร้ายนี่นะวิ่งกันหัวกลางข้างแตกกระจุยกระจายหนีกันไปหมดไม่หนีก็ไม่ได้น้ำร้อนตกลงมาน้ำนั้นถ้าไปถูกใส่คนสัมมา
ผ่ยังคงค้างมาได้ลงเส้นเนอะพี่น้องสลากบอกไฟเฮาเดี๋ยวเขาจะจับฉลากละ8:22 นาทีแฮม3 นาทีจะจับฉลากเนอะพี่น้องสลากบอกไฟสลากบอกไฟครับส่งตัวแทนมาด้วยมันทุกเม็ดครับ1 บอกอย่างก็จับฉลากดื้อยิบระวางกันเด้อพี่น้องสลากบอกไฟไปยิบไป2 บอกมาแตกเป็น2 บอก
อ้าวมาเล็กลำปางสองหยิบระวางนี่โอเคอะไรวิมาดูนี่มาไปกำเขากำไม้ตัวน่ะก็ที่กำไม้ก็ดูถ้าบักกำก็เป็นอย่างนั้นไม่ว่ะมันตึงนะครับ2 บอกครับเดี๋ยวก่อนอ่ะยิบบางเลยมันตึง2 บอกโอเคดาวทอง2 บอกไม่ฮะยกตีนยังอาจารย์ยกตีนขึ้นครับดูก่อนดูนะปุ่มปุยดันฟ้าโอเคลูกจะแบดจามบัตเตวีนี่ก็ซุปเกลือเนี่ยโอเคน้องไม้เราปุ๋ย1น้องไม้เราปุ๋ยตายแล้วอ้าวเราปุ๋ย1อันก่อนต่อไปเอราวัณเอราวัณไปเลยเอาน้องไม้เราปุ๋ย2แอบอัน 1แอบบ้องเอาต่อไปสอนเพชร2 บอกโอเคสหายมุนจอกสหายมุนจอกเราพร้อมท่านก่อนเราก่อนนะครับระฆังทอง4แมลงเพลิง5บอกโอเคสกายแลบ1 บอกโอเคได้เพชรไม่วาง2 บอกโอเคเก้านำชัย2 บอกสิงห์ดำละปูน2จันฉายต่อพยักวันเฮง2 บอก2 อันขุนพลเวียงคองไฟแสนเตาแม่แอบได้ยาว่ะได้ย้ายได้ยังมาอยู่โอ้นี่ใครหวั่นกันเลยไออย่างพุ่มไม้เพิง2 บอกละออนวังละออนหลังวังไปไหนละออนหลังวังน้ำใจจืดเนาะบวกค้าง3 บอก
ปิดตาเครื่องอะวัยรุ่นมือดำ3ทำไมลอยอ่ะไพ่ตรง2 บอก85ปาจันโคตรเซียนปั่นลงกึ่งบุญปั่นลงกึ่ง3 บอกจับเลย3วางไปนะจุ๊ครบมันจะหน้าพอวางโอเคไปเลยวัยรุ่นบ้านบอล1-2ครับเพชรบวกค้างน้องใบบันต้า3ไปหลายงานได้สปุ้งสเปรย์หาได้หมดน้องป๊อปคอน1-2-3น้องไมต้าบะอี1-2-3-4ลงมารถแดงละนี่มันจะลงมาฟ้าต่ำละรถแดงละอาโป1-2สเก็ตดาวผานังลือเมืองพังมาลือเมืองพังแก้วมาลูนควงเปาน้องไม้เราโปรย3น้องไม้เราโปรย3
เหลือนี่แฮมเบิร์กเด้อใครจะมาก็มาเด้อ6-2มาจะเอาก็จะเอามีอะไรปิดไฟสปอตไลท์รถไข่นะตั้งหลังฮะรถน่ะทายางรถน่ะรถ6 ล้อออกกับดื้อดีบอกไฟจากจุดรถต่างลายปุ้นถึงอยู่เนอะน้องสลาบอกไฟเฮาไม่มาดูเลยอ่ะพาเจน่าเหรอดูพี่ดูเลยพาเจน่าผมพี่ดูเนี่ยตรงนี้เนาะมาดูกันแต้มมาดูกันฮะแต้มมาดูอ๋อนั่นแหละอ่ะตรงตัวนั้นแน่ๆต้นหนาวเลยอันนี้ใส่ผมก็ได้หรอกเรียกเอาละนี่ได้ไม่มันดูดเอามือแตะสะดุ้งยกเลยได้ปั่นเบอร์เช็คโล1 2 3ดีละบอกไฟมี86นะครับลงเส้นเต็ด76นะครับเบอร์ลงไปอยู่86เบอร์8แม่น86เอาวันที่อย่างก็ตะกี้แม่แจ่มวันที่10 มกราเนาะแม่แจ่มเด้อ40 เซนมากันนะตะกี้เปิ่นฝากประกาศนะครับคงจะดูในเฟซในชมรมนะครับอย่าลงเลยทันทีเลยราคา2 ลงไปแค่หมื่นมาได้แสนแจก1 วันเลยอย่างนี้ละเอาตาไปกินเอาไปกินเอา74ไปอ่ะทุกกินบะหมี่อ่ะทุกเอาอ่ะบะหมี่มาเอาจุ่มนี่เฮ้ยเอาตุ๊ทำอะไรเมื่อกี้มีเบอร์แซวมั้งก่อนปิดไฟเลยเนี่ยปิดไฟกำเนี่ยเป็นไหนปวดหลวงไหนไปยังไหนเดินจักไฟสปอตจักไฟโบนี่กำเด้อไฟแจ้งๆอันนี้68แล้ว89อ่ะ68พ่อตัวหนังสือเป็นปั้มเนี่ยคอคิดต้องปืนไม่กำนะครับเขียนได้ทั้งหมดก็68เนาะครับ68โอเคเอาละเด้อพี่น้องสระบอกไฟค่ำคืนนี้บอกไฟหมดกันมีอยู่86 เบอร์นะครับแต่เขาจะห้องเรียงไปตามลำดับของบอกไฟนะครับ
บอกไว้เนน้อยถ้าหาตีหนังห้ามรักตัวลุงก็ได้ตัวลุงตีงอนหล่นละละออนนั่งไปตีไปตางนึน้อยเข้ามาในโฮมเพะบอกไฟเดินบอกไฟดอกตกใส่ฮะนะบอกไฟถึงอยู่นะมาในเพะในปลำเพะบอกไฟเริ่มแล้วเนอ86บอกที่1 1 2 1 3แต่ละสิต่อไปเบอร์ที่2 21 22 23แต่ละสิต่อไปเบอร์3 31 32 33เบอร์4 41 42 43ต่อไปเบอร์5 51 52 53ไปเบอร์6 61 62 63โอ้ได้600ปวดหลวงเฮ้ยเบอร์เท่าซาเดือกเนาะเบอร์7 71 72 73เบอร์8 81 82 83เบอร์9 91 92 93ปัดท่อบอกร้อย900แล้วฮันเบอร์10 1 12 13เบอร์11 1 12 13 12 1 22 23เบอร์13ลักกี้นัมเบอร์13 1 1 ถึง20ถ้าบ่มีแน่13 2 13 3 14 14 1 14 2 14 3 15 1 52 15 3ปัดปัน5แล้วนะปวดหลวงเนอ1 เข้าไอ้ซาเด็กละ16 1 16 2 16 3 17 17มีละมับมาละหัน17เป็นเบอร์แรกจากบอกไป86บอกเหรอเดี๋ยวนี้10ปลายละ80ปลายหรือ70ปลายออกไปวันที่สาวไปลืมเนอะ40 เซนวัดแม่ค่าฝางนะครับ19เป็นสเปนเนาะสาวเปล่าบอกว่าเป็นไหนหัวเบอร์17นะครับจุดไปเดี๋ยวนี้นะครับแม่ไฟกันมั้งก้มหน้ารับตาอันกาเบอร์18มีพร้อมเกมพร้อมถ้ามีนะครับเบอร์ที่จะจุดบริเวณนี้เป็นนัมเบอร์ที่17นะครับพร้อมบอกไปที่จุดมาประเดี๋ยวนี้นะครับดีหรือเปิ้ลมดนะครับดินนะครับดอกแดงห่างน้อยนะครับ73คะแนนนะครับต่อไปเบอร์18ครับ18มีลงสู่สนาม19เตรียมตัวไว้ถ้ามีนะครับ
วันนี้กองเชียร์เยอะเนอะต้องตบมือบังแต่เจ้ากองถ้าเป็นบะหมี่กองแล้วก็ป่านนี้จุดไปได้เป็น10 20 บอกแล้วนะครับตอนนี้มีกองกระเซ็ตไปเรียบร้อยนะครับแต่เจ้าไม้แห้งเมื่อเดี๋ยวนี้ขี้เฝ้าดู18นะครับจุดไปเดี๋ยวนี้นะครับพร้อมขึ้นมาโซ่นะครับดอกห่างนะครับห่างนะครับห่างน้อยตัวนะครับออกซ้ายออกขวานะครับออกขวาของกรรมการนะครับสู้ตะกี้มาได้นะครับบอกไฟวงนี้68 คะแนนนะครับต่อไปเบอร์19ครับลงสู่สนาม19-1 19-2 19-3แต่ละสิต่อไปเบอร์20 เบอร์21 22 23แต่ละสิต่อไปเบอร์21 21 1ไปยังนั่งไปยัง21 221มีเบอร์ที่จุดบริเวณนี้เป็นนัมเบอร์ที่21นะครับ22ถ้ามีก็เตรียมไว้นะครับพี่น้องสระบอกไฟได้รับเกียรติจากเจ้าภาพก็รับเกียรติจากท่านสระบอกไฟที่นำบอกไฟเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับการตัดสินก็คือเป็นที่สิ้นสุดที่กรรมการได้ประกาศไปนะครับอาจจะประถูกใจทุกบอกทุกท่านทุกคนนะครับก็ตามกติกาสากลที่ได้ตัดสินกันมาเป็นหลายปีนะครับคงจะรู้จักกันดีนะครับคือเกียรติซึ่งกันกันนะครับ21พร้อม20 คะแนนนะครับต่อไปเบอร์22ครับ22-1 22-2 22-3สารสิทธิ์ต่อไปเบอร์23 23-1 23-2 23-3สารสิทธิ์นะครับ8:50ป่ายอยู่นะครับต่อไปเบอร์24 24-1 24-2โอเค24ลงสู่สนาม25เตรียมตัวให้พร้อมนะครับรับกรรมการเด้อได้อยู่ห้ามลุกไปประมาณเด้อครับผมรับด้วยขยับไปตั้งเฮ็ดได้ก่อนรับเอาผมฟังขยับไปไหนน้องขยับไปไหนเบอร์ที่จุดไปเดี๋ยวนี้เป็นนัมเบอร์ที่24นะครับ25ก็เตรียมพร้อมท่าหมีนะครับ
เสาสี่พร้อมเอาวางรับกรรมการเดินขายเดินนั่นแหละ20 คะแนนนะครับ25ครับ25-1มีละลงสู่สนามได้ครับที่จะจุดบริเวณนี้เป็นนัมเบอร์ที่25นะครับ26เตรียมตัวไว้ถ้ามีนะครับฟุตบอลไทยซีเกมกับแข่งกับสิงคโปร์บริหารสกรรมนี่แอมเบิร์ดก็ไปพอเอาไลท์เอานี่ปุ่นให้ไลท์เอาเบอร์ที่จะจุดเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่25นะครับพร้อมห่างมันน้อยเนาะดอกไฟบอกนี้นะครับห่างน้อยดอกแดงนะครับดอกห่างตัวเนอร์อาศัยลูกเรียบอย่างเดียวนะครับ75 คะแนนนะครับต่อไปเบอร์26ครับ26-1 26-2 26-3ต่อไปเบอร์27 27-1 27-2มีลงสู่สนามได้เลย28ก็เตรียมตัวขึ้นพร้อมเหลี่ยม60บอกกระเทืองเตี้ยงแน่นอนณเวลานี้20:55 นาทีดูออดดูรายงานตัวเนอร์บอลไทยนำก็ว่าโดนป่นนำไทยกับสิงคโปร์ซีเกม27นะครับที่จะจุดบริเวณนี้นะครับ28ก็เตรียมตัวไว้นะครับ27พร้อมชนะ3-0บอกไฟบอกดีอาศัยลูกเรียบนะครับห่างกับปอใหญ่นะครับห่างปอใหญ่ห่างน้อยดอกของปอใสนะครับได้เมินได้ลูกเรียบนะครับอาศัยลูกเรียบนะครับ80 คะแนนนะครับอาศัยลูกเรียบเนาะมันบักขยึกขยักนะขยึกขยักกันลดลงมาตามนั้นนะครับหมู่นั้นห่างมันน้อยมันดิ้นมันคลอกแคกข้องนะครับเอาต่อไปเบอร์28ครับ28-1ลงสู่สนามครับ28บอกไปจอมกดจักขึ้นมากลางวิ่งได้ลงใต้ได้นะครับลูกกว้างมีลูกแน่นมีนะครับควันต้องเป็นควันขาวถ้าควันดำก็เสียเปรียบเปิ้ลนะครับผลได้เรียบนะครับ
เรียบตัวขึ้นมาก่อนจุดสตาร์ทขึ้นมาดีนะครับจอมกับปึ๊กขึ้นมาเลยขึ้นเรียบลงเรียบกลางเรียบนะครับองค์ประกอบก็คือความกว้างความแน่นของบอกไฟกำหนึ่งห่างใหญ่ห่างน้อยนะครับความสมบูรณ์ของบอกไฟนะครับแต่เจ้าหมุนเอาวันปูนขาวโรยบนลายผมกำนั้นมันใกล้ได้ใกล้กว่าเบอร์28นะครับที่อยู่จุดเดียวนี้นะครับ29ก็เตรียมตัวขึ้นพร้อมนะครับ28พร้อมเสียดายจัง 20 คะแนนนะครับปึ๊กออกอยู่มาได้นะครับแหวนขยายปัตตันนะครับ20 คะแนน29ครับ29 1 29 2 29 3และซิดนอ30เบอร์30ลงสู่สนาม31ก็เตรียมตัวไว้นะครับเบอร์มาอยู่86เบอร์นะครับช่วงบ่ายถึงแรงไม้แห้งตีกับสนั่นปั่นปืนเรียบร้อยไปขี้เฝ้าเขาก็ลงต่อกันแถมภาคพื้นดินเจ้ามันผักกล่องลอยตามลมตามอากาศ30พร้อมใส่สบงได้ทรงพลังได้สาวบอกคะแนนต่อไปเบอร์31ลงสู่สนาม32ก็เตรียมตัวพร้อม31นะครับจุดเดียวนี้32คนเตรียมตัวไว้นะครับ31พร้อมบอกไฟบอกนี้นะครับแต่ขึ้นมามีขยึกขน้อยนะครับกลางวิ่งดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟังจุดเนอร์ตายนะครับ
ตายพุ่มกว้างพุ่มใหญ่ได้นะครับตายจะออกแดงๆหน่อยนะครับใกล้จะหมดนะครับอาศัยลูกกว้างนะครับลูกวิ่งกว้างนะครับออกไฟบูนี้นะครับดอกใต้ยังบาดใส่เตือนนะครับ82 คะแนนนะครับต่อไป3-2ครับพร้อมบอกไฟบอกนี้ขึ้นเรียบลงเรียบนะครับห้างบอกปอใหญ่นะครับดอกก็ยังบาดใส่แต่เตือนนะครับถ้าเปรียบตะกี้บอกนี้จะได้ใส่จะได้เรียบกว่าตะกี้นะครับตะกี้มีใครยึดขึ้นหันน้อยนะครับอันนี้ก็คือเรียบลงเรียบแต่ห้างปอใหญ่อาศัยลูกวิ่งนะครับ83 คะแนนนะครับ3-3ครับลงสู่สนามครับ33มีกองมีลงสู่สนาม3-4เตรียมตัวไว้นะครับบอกที่จะจุดบริเวณนี้เป็นนัมเบอร์ที่33นะครับพร้อมใจนวลผมมามักไฟกันแล้วหรือดูเหรอใจยังแปลงใจนวลขี้มินนี่ก้าดูเหรอตายเอาละติดละเงียงลังงังเหมือนเจ้ามันฟ้อนบอกไฟออกขวดตลอดดำแดงกันเนอะบอกไฟออกขวดตลอดนะครับบอกไฟบอกนี้นะครับ59 คะแนนนะครับต่อไปเบอร์34ครับมาละ35ก็เตรียมตัวไว้นะครับต้องมีระดับน้ำเนาะบอกไปออกไปทางขวาไปทางเจ้ามันเตียวมาเตียวปีกมันถ้ามันรูปทรงมันตั้งคุกจะขึ้นจะดีรูปทรงจะดีนะแกนกดกับโอ้ฝั่งบเดลใจจะรับน้ำนะครับถ้ามาจองมาแยงมาตันละไอ้ละเล่นของนักมาตั้งหลังอักลันดื้อ
ดูแต่เจ้าเอามาแข่งกล่องหลวงให้เขาถ่าเสียงบรรลงดีอ่ะพร้อมบอกไฟบอกนี้ขึ้นดอกห่างนะครับดอกบะใสนะครับดอกมันแน่นนะครับตายมีอาการตัวไฟบอกนี้นะครับ70 คะแนนนะครับต่อไปเบอร์35ครับลงสู่สนาม36ก็เตรียมตัวไว้นะครับวันที่20 ธันวานี้แม่ขะฝางวันที่2บนดึกพะเยา60 เซนรางวัล10,000เด้อวันที่9กูเรืองเบิ่งจี้สเปมาเกิน30 เซนเด้อ5 ปัน5 3 2 1 1เด้อพร้อมด้วยรางวัล1 2 3วันที่10กับแม่แจม13เทิงพร้อมบอกไฟบอกนี้ขึ้นมาสอกกันรวดจักนะครับให้น้อยเดียวนะครับกลางวิ่งดีนะครับเรียบจัดดีนะครับห่างใหญ่ใจได้นะครับตายอาจจะอ่อนไปน้อยลากไปน้อยนะครับอาศัยลูกกลางวิ่งนะครับลูกแน่นนะครับอาศัยก็ใจได้นะครับบอกไฟบอกนี้นะครับ84 คะแนนนะครับต่อไป36ครับลงสู่สนามครับ37เตรียมตัวไว้นะครับถ้าเก็บไตได้เนียนนะครับไฟพวกนี้น่าดูเหมือนกันเด้อครับ36พร้อม
ขึ้นมาซ่อนะครับกลางวิ่งไปสักกรรมเริ่มมีอาการตายนะครับตายอาการตั้งตายหันได้ชัดนะครับไฟบกนี้นะครับ74คะแนนนะครับต่อไปเบอร์37ครับลงสู่สนาม38เตรียมตัวไว้นะครับเวลานี้9:21:14 นาทีแล้วนะครับไม่ต้องฟังกระจายเว้ย37พร้อมบอกไฟบอกนี้แต่จุดมานะครับบอกนี้ขึ้นดีเหลือเปิ่นนะครับลูกวิ่งดีนะครับเสี่ยงใจได้นะครับหั่งใหญ่ใจได้นะครับแต่ตั้งตายก่อนจะหมดจะมีออกแดงขั้นน้อยนะครับออกแดงนิดๆนะครับอาศัยลูกวิ่งอาศัยลูกบีออกมานะครับ86คะแนนนะครับต่อไป38ครับลงสู่สนามครับถ้าเก็บตายเนียนๆคะแนนกันนักกว่านี้ครับตายมันจะมีออกแดงขั้นน้อยนะครับ38ครับพร้อมบอกไฟบอกนี้เสียงเจ็บหรือบอกตะกี้กันนะครับลูกวิ่งใจได้เสียงใจได้นะครับแต่ห่างจะน้อยหรือบอกตะกี้แต่เก็บตายได้นะครับบอกไฟบอกนี้นะครับ87คะแนนครับต่อไป39ครับลงสู่สนามครับตายเปิดเก็บเดียนหรือบอกตะกี้นะครับ39ลงสู่สนามครับ
39 พร้อม20 คะแนน 40 ครับลงสู่สนาม 41 ก็เตรียมตัวไว้นะครับเดิม40 ก็บอก46 บอกฟุตบอลซีเกมอายุบ่เกิน23 ปีเอเชียรอบแรกกลุ่ม A ไทยชนะสิงคโปร์ 3-0 รายงานมาละสิงคโปร์เนาะชนะสิงคโปร์ 3-0 ไม่ยิงก็สิงกับสิงคโปร์เหมือนกันการกระเป๋ผมเบอร์ที่จะจุดบรินี้เป็นเบอร์ที่40นะครับพร้อมบอกไฟบอกนี้เสียงใจได้นะครับตีนขึ้นสูงเนาะห่างมันตีขึ้นไปบนลำไปนะครับลูกวิ่งยังบันนิ่งเตื้อนะครับเราก็ยังพอใส่เตื้อนะครับ79 คะแนนนะครับต่อไปเบอร์41ครับลงสู่สนามครับต้องกว้างๆออกมาหน่อยครับขึ้นมันแหลบล้ำนะครับ41ลงสู่สนามครับ42 ก็เตรียมตัวไว้นะครับพร้อมพวกไฟพวกนี้ขึ้นธรรมดานะครับกลางก็วิ่งดีนะครับตายไม่หันน้อยนะครับไฟพวกนี้นะครับ80 คะแนนนะครับขึ้นธรรมดานะวิ่งไปเรื่อยๆของเปิดนะครับต่อไปเบอร์42ครับลงสู่สนามครับ42พร้อมก่อนจะลาเทคเรียบร้อยไปละเฮาเอาขี้ฟาวกัดต่อพร้อม20 คะแนน 43ครับลงสู่สนาม44เตรียมตัวไว้ถ้ามีครับ
4-3 พร้อมสาวคะแนนของเขาแรงจริงๆนะครับมีละเขมรยิงอยู่บึ้งดับดื้อเอาไปจี้ว่าใส่แดงเขมรบนบอกไฟแตกคนนี้นะสู้กับเขาบนนะดอกเขานักหรอ4-4ครับลงสู่สนาม4-5เตรียมตัวไว้นะครับ4-4พร้อมโจโรจอมนะครับขึ้นมาโซ่เรากลางวิ่งจัดดีนะครับบอกไปบุกนี้นะครับตายนะครับอ่อนลากนะครับบอกไปบุกนี้ครับ76คะแนนนะครับ4-5ครับลงสู่สนามครับ4-6เตรียมตัวไว้นะครับบอกไฟที่จะจุดบริเวณนี้เป็นดัมเบอร์ด้วย45นะครับพร้อมเหลือ41บอกใดจุดได้ฝั่งโลดอย่างตบลงไปนะตอกวันค่ำจอมบาดหูมันน้อยกะ20คะแนนตายละไปโดนหมู่เดียวกันยำเลยยิงมาจุดลงกับแฮชันเลยใหญ่มันเนาะต่อไปเบอร์46ครับลงสู่สนามพัฒนาการต่อไปครับเป็นกำลังใจคือวันหน้ารอหำกำการจอมนี่ก็สำคัญเหมือนกันเด้อ46นะครับจุดประเดี๋ยวนี้47ก็เตรียมตัวไว้นะครับ46พร้อม
บอกไฟบอกนี้นะครับจอมก็ปึ๊กขึ้นมาเลยครับลูกวิ่งดีนะครับเสี่ยงใจได้นะครับขึ้นเรียบลงเรียบนะครับ88คะแนนนะครับดีเลยปนมดที่จุดมานี้นะครับเก็บตายได้ด้วยนะครับ47ครับลงสู่สนามครับ47พร้อมแตกบ่อยแห้งแต่ดอกกระจายกว้างเฮ้ยโต๊ะเหมือนโต๊ะกรรมการนะเลือกลักๆ20คะแนน48ครับลงสู่สนาม49เตรียมตัวไว้นะครับ
ถ้าบอก50จุดแล้วเดี๋ยวขอเวลานอกกรรมโอ๊ต2